นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสง7540 หรือ 0980052515 เมษายนนี้เฮามาห่วมสะเกราดำหัวร่วมสืบสารประเวณีปีใหม่เมืองณวัดบรรพตสถิตลำปางคลื่น106.50 เมกะเฮิรตซ์ กินของฮ้อนใจจ้อนกลางล้างมือบ่อยๆช่วยป้องกันโรคลุท้องอาหารที่มีกะทินมและไข่เป็นส่วนประกอบบ่ควรทำไว้ล่วงหน้าเกิน4 ชั่วโมงเพราะเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสอาจปนเปื้อนอยู่กับอาหารทำให้บูดเสียได้ง่ายกินเสร็จก็เก็บใส่ตู้เย็นที่สำคัญห้ามกินอาหารสุกๆดิบๆหรือมีกลิ่นมีฟองเพราะเชื้อที่ปนเปื้อนจะแยกให้เมาหัวมีไข้เจ็บท้องและถ่ายอุจจาระออกมาเป็นน้ำบางรายอาจรุนแรงถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดส่งผลกระทบต่อระบบประสาทเกิดอาการจักเป็นลมหรือรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตโดยเฉพาะละอ่อนและผู้สูงอายุหากเกิดอาการดังกล่าวให้ดื่มน้ำเกลือแร่ทันทีกินอาหารที่ย่อยง่ายและหากรุนแรงถึงขั้น5ถ่ายออกมาเป็นมูกเลือดมีไข้ให้ฟังป้าไปหาหมอทันทีหรือโทรสอบถามได้ที่กลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่1เจียงใหม่053-140-774-6หรือสายด่วน1422อากาศก็ร้อนคนก็เผาเอาจะได้กันดีพี่น้องถ้าบอกร่วมมือกันโรคภัยไข้เจ็บก็จะถามหาเพราะสูดควันพิษเข้าสู่ร่างกายเป็นน้อยๆก็แสบหูแสบตาไอจามเจ็บคอมีน้ำมูกนักขึ้นมาแหมหน่อยก็จะเป็นหอบหืดตาแดงและเคืองตาถ้าหนักกว่านี้จะหายใจลำบากเจ็บหน้าอกโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคหัวใจต้องระวังให้ดีเพราะอาจเกิดอาการหัวใจวายได้คนเฒ่าคนแก่ละอ่อนคนท้องผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจโรคหลอดเลือดและผู้ป่วยโรคเรื้อรังก็จะต้องดูแลตัวเกาให้ดีหลีกเลี่ยงการอยู่นอกอาคารเมินๆไปไหนมาไหนก็ให้ใส่หน้ากากอนามัยคนเป็นโรคปอดต้องเตรียมยาให้พร้อมและที่สำคัญหากมีอาการผิดปกติให้พาไปหาหมอทันทีถ้าใครรู้รายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามได้ที่กลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่1เจียงใหม่053-140-774-6หรือสายด่วน1422คนรักแน่นะเนี่ยนะพี่คนนี้ชวนให้คิดอนิจจังทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรังย่อมผุพังตามกาลเวลาจะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกาอย่าได้หวังดังปรารถนาองค์พระพุทธาท่านตรัสสอนไว้เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชราแก่อาคราวแก่สมปัญญาทุ
ทั่วภารามีโถมไปเจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีพ้นใครๆสัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจเกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้นใครหลงคิดหลงผิดอัตตาเอ่ยว่าใจแจ้งกับมนแม้นใครโปร่งได้คงสุขล้นชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวาแต่กุศลผลกรรมทำมาย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุนส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญสุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณได้ก่อทำมาหลงผิดอัตตาเอ่ยว่าใจแจ้งกมลแม้นใครปลงได้คงสุขล้นชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวาชวนให้คิดอนิจจังทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรังย่อมผุพังตามกาลเวลาจะฝืนก็ต้องลำปางเปิดเป็นเพลงเนาะเดี๋ยวผมจะเอาครูบาลักนี่เข้ารายการเต้นไปถึง7 โมงเนาะ7 โมงผมนี่แต่เสียมลำปางฮือแห่มอยเนาะแต่เสียมต้องสัญญาณลำปางฮือแห่มอยกับเดี๋ยวเอาครูบาลักนี่เข้ารายการเต้นเปิดไปก่อนเนาะไปถึง7 โมงผมนี่แต่เสียมต้องลำปางฮือแห่มอยเนาะแต่เสียมสัญญาณต้องลำปางฮือแห่มอยจะลองสัญญาณต้องลำปางช่วงมัก7 โมงฮือแห่มอยเนาะกับเดี๋ยวครับขอบคุณครับให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกาอย่าได้หวังดังปรารถนาองค์พระพุทธาท่านตรัสสอนไว้เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชราแก่อาคราวแก่สมปัญญาทั่วภารามีโถมไปเจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีพ้นใครๆสัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจเกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้นใครหลงคิดหลงติดอัตตาเอ่ยว่าใจแจ้งกมลแม้น
ใครปลงได้คงสุขล้นชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวาแต่กุศลผลกรรมทำมาย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุนส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญสุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณได้ก่อทำมาหลงผิดอัตตาว่าใจแจ้งกมลแม้นใครปลงได้คงสุขล้นชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวาแต่กุศลผลกรรมทำมาย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุนส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญสุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณได้ก่อทำมารอสายคนอีกประตูเดียวนะครับนิมนต์ครูบาลักโลดถามเลยครับ ขอกราบนอบน้อมยังกุลพระติทารายรัตนะการแพ้วพระเกี่ยวเจ้าต่างสามประการหมายมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสารณะที่เปิ้งของหมู่เฮาต่างหลายขอกราบไหว้สาบุญญาปรมีธรรมท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อผู้อำนวยการสถานีวิทยุมวลชนคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาเจ้าอาวาสวัดปากกลางเจริญผู้ดำเนินรายการเสียงธรรมแสงอรุณและรายการอู้จ่าภาษาธรรมพร้อมไปด้วยท่านครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพระมหาเถระพระเถรานุเถระพระสงฆ์องค์เจ้าขอกราบไหว้สาบุญญาปรมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุนทรธรรมานุโยคที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าอาวาสวัดพระธาตุคงขาวขอกราบไหว้สาบุญญาปรมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อสาธุกิจจานันท์เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าดอยน้อยพร้อมไปด้วยพระสงฆ์องค์เนนทุกรูปทุกองค์ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดยิ่งครับผมสวัสดีเจแล้วก็ป้าน้อยหนุ่มผาจ่อคนรูปหล่อตัวเนอร์ครับผมขอกราบไหว้สาครูบาลักเหมือนกันนะครับสวัสดีเนอร์ผมขอกราบไหว้สาตุลุงนวลคนรูปหล่อวัดสันเมียงอำเภอเวียงหนองล่องเหมือนกันนะครับผมดีเนอร์สวัสดีวันปีใหม่นะครับสวัสดีวันปีใหม่กับภาษาตุลุงนวลวันปีใหม่นะครับครับถ้าตุลุงนวลไป
ตั้งใจกับกำไว้กะเกะไปดีๆนะครับ ผมเป็นห่วงเนาะ ขอบคุณเนอะ ถ้าพอยอยากเข้าไปงานผู้หมวดวันศุกร์ไปดาครัวโดยเปิ้ลก็ได้นะครับวันศุกร์มาเจ้าเนาะเปิ้ลแต่ดาครัวศพผู้หมวดไซพรทีมสมุทรตาบโอเนาะผู้หมวดไซพรทีมสมุทรได้เสียชีวิตลงได้หลายวันนั้นเนาะวันศุกร์นี้เปิ้ลแต่ดาครัวคืนสุดท้ายนี้ได้ยินข่าวว่าเจ้าอาวาสวัดประทางเจริญจะไปเป็นองค์ประเทศเนาะองค์เทศเนาะคืนวันพรุ่งนี้อาจารย์วรซอยเนาะอาจารย์วรซอยเปิ้นจะลงมาเทศศพผู้หมวดไซพรพิมพ์สมุทรเนาะครับเขาถอยอยากเข้าไปฟัง2 วันนี้ก็ได้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นอาจารย์วรซอยเนาะครูบาบอลไซเปิ้ลจะลงมาเตะศพผู้หมวดไซพรทีมสมุทรตาบโอเนาะตาบโออำเภอดอยลอเนาะอำเภอดอยลอจังหวัดเชียงใหม่เนาะครับขอบคุณครับในหมอนครูบาลักโล่นทำได้เลยครับผม เจริญพรคณะสัตยาญาติโยมศรัทธาสาธุชนคนดีเฮาทุกท่านวันนี้รายการสารธรรมยามค่ำก็มาปะกันแถมแล้วแต่ว่าวันนี้นี่ก็ปะกันช่วงเดียวเนาะ ปะกันช่วงเดียวเพราะว่าแต่ก็เลยเวลาไปหน่อยเหลือเวลาประมาณ40 กว่านาทีที่เราจะได้ปะกันแต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะศรัทธาญาติโยมเวลาก็พอให้พอดีก็พอดีอะได้มาอู้กันเป็นกู้เป็นกิมศรัทธาญาติโยมหลายท่านก็กำลังหุงข้าวเนี่ยกินล้างท้องก็กำลังจะกินข้าวเนาะผักค่ำนี่นะหลายท่านก็กำลังอาบน้ำอาบท่าก็เอาเป็นกำลังใจเนอะเอากระบอกเสียงวิทยุนี้เป็นกำลังใจศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในวันนี้รายการนี้ก็มีเก้ากับผมอาตมาภาพสามเณรรักขวัญโยนานแห่งวัดสันเมืองตำบลหนองร่องอำเภอเวียงหนองร่องจังหวัดลำพูนเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินรายการทางสถานีวิทยุแม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอ 94.50 เมกะเฮิรตซ์บ้านสันบะนะตำบลแม่เจดีย์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายโดยแม่ทิติรัตน์หรือว่าแม่อนงเป็นผู้อำนวยการเนาะแล้วก็สถานีวิทยุห้วยตองซักเรดิโอ98.75 เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่วัดห้วยตองซักตำบลกวางเปาอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่โดยเมตตาธรรมของหลวงพ่อวาปีวรมานิตสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรม 104.50 วัดไผ่หินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยเมตตาธรรมของท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจสถานีวิทยุคลื่นสีขาว 106.50 วัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปางโดยเมตตาธรรมของท่านอาจารย์พระมหาสมชาติชาตะปัญโยสถานีวิทยุลำปางสตาร์ 101.25 เมกะเฮิรตซ์ของคุณโยมดารุณีและสถานีวิทยุลำพูนเรดิโอ 99.50 เมกะเฮิรตซ์บ้านป่าซักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนี่ก็คือเป็นรายชื่อรายนามของสถานีวิทยุต่างๆที่เปิดได้รับสัญญาณแล้วก็เข้าสู่เครื่องวิทยุของศรัทธาญาติโยมมาปะกันวันนี้เป็นค่ำของวันพุธที่
วันพุธที่8เนาะวันนี้เนาะวันพุธที่8เมษายนพุทธศักราช2569เดือน7เหนือเดือน5ใต้แฮมมันนี่6ค่ำพร้อมว่าเป็นวันพุธวันนี้มันเป็นใจเลิกนะวันนี้นะ6ค่ำลงเรือสำเปาไปแกวันนี้ดีนะวันผูกเหรอวันผูกเคาะอยู่ท่าคอยโจรมันเป็นวันบดีนะเคาะอยู่ท่าคอยโจรแล้วก็เป็นวันเสียประจำเดือน7ตัวนึงวันพัดนี่นะแล้วกับเป็นวันผีหัวหลวงแล้วก็วันศุกร์ตาระวนบ่อเมียนเดี๋ยววัน8ค่ำนั่นนะตาระวนบ่อเมียนกรรมเดียวอาตมาจะมีคำอธิบายให้กับศรัทธาญาติโยมว่าแต่ละค่ำเนี่ยมันมีความหมายอย่างใดก็เดี๋ยวอาตมาจะแปลให้ฟังเนาะก็เดี๋ยวจะเอามาแปลให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังเนี่ยก็วันดีกับวันบดีนี่นะก็เดี๋ยวจะมาแปลให้ฟังเนาะก่อนอื่นก็ประชาสัมพันธ์เนาะเรื่องโดยผู้กองชัยพรพิมพ์สมุทรเปิ้นได้ถึงแก่กรรมไปหลายวันละแล้วก็ตอนนี้เปิ้นก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ที่บ้านตาบะโอตำบลสองแควอำเภอไดหล่อจังหวัดเชียงใหม่กำหนดการชาปนกิจศพในวันที่11ก็คือวันเสาร์นะที่11เมษายน2569อันนี้กับไผที่รู้จักมักคุ้นเป็นแฟนรายการกีฬาของผู้กองชัยพรก็เปิ้นได้ถึงแก่กรรมแล้วเนอะบ้านใกล้เงินเคียงหัวระเบียงติดต่อญาติสนิทมิตรสหายรู้จักมักคุ้นกับผู้กองก็ไปร่วมบุญทรงตะการตานขับผู้กองเนอะวันนี้นี่ก็คงจะไปได้อันอย่างนักหนาเนาะเพราะว่าวันนี้อาตมาของงดประชาสัมพันธ์อยู่วันหนึ่งเพราะว่าเวลามันน้อย เวลามันน้อยวันนี้ของงดประชาสัมพันธ์อยู่วันเอาไว้ให้มันเวลาเต็มเนาะเวลาเต็มนี่อาตมาจะดูตั้งได้ดูตั้งได้จ๋าวันนี้ก็แหกเวลามันน้อยลำไปถ้าเอาไปกับเวลาก็ไหลก้นมาติ๊กมันจะบ่พอได้เปิดสายคือสถานญาติโยมเขาเนาะวันนี้อาตมาจะมาแปลให้สถานญาติโยมได้ฟังกันว่าวันใดเป็นวันใจเลิกวันใดเป็นวันผีหัวหลวงแล้วความหมายของใจเลิกกับผีหัวหลวงเนี่ยมันเป็นจะใดอาตมาภาพจะมาแปลให้ฟังนะวันนี้ก็ตั้งจิตตั้งใจว่าจะมาแปลให้ศรัทธาญาติโยมเขาได้ฟังกันความหมายของมันเนาะบอกว่าข้างขึ้นข้างแรมนะมันเหมือนกันหมดอะข้างขึ้นก็เหมือนกันข้างแฮมก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าใจเลิกนั้นมันไปตัดกับวันเสียก็ใช้การมาได้ ใจเลิกนั้นไปตรงกับวันเสียก็ใช้การมาได้นะเขาก็ดูกันเนาะบอกว่าข้างขึ้นข้างแรมนะอาตมาจะได้แปลและอธิบายให้กับศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันบอกว่าข้างขึ้นข้างแรมมันเหมือนกันนะมันเหมือนเดียวกันอย่างเช่นว่า1 ค่ำจ้างเกี้ยวขึ้นสู่โรงคำหรือว่าจ้างเกี้ยวขึ้นสู่โรงธรรมอันเนี้ยมันหมายถึงชัยฤกษ์หมายถึงว่าเป็นวันที่ดีประเสริฐจ้างเกี้ยวขึ้นมาสู่โรงคำหรือว่าโรงธรรมเนี่ยเพิ่นถือว่าวันนี้เป็นใจฤกษ์ที่ดีอันนี้สำหรับ1 ค่ำนะทั้งข้างขึ้นข้างแรมเนอะบอกว่าจะเป็นข้างขึ้นก็ตามบอกว่าจะเป็นข้างแรมก็ตามมันก็เหมือนเดียวกันถ้ามันไปตัดกับวันนี้ถ้ามันไปตรงกับวันเสียก็แปลว่าใช้ได้
มันแบบไปตรงกับวันเสียก็ใช้ได้ใจได้อันนี้ก็คือว่าเป็นวันใจเลิกย่างเกี่ยวขึ้นสู่โฮงคำวันเหมาะแต่ละจ้างยังเข้ามาอยู่ในโฮงจ้างลูกแต่ป่าพวกนะจ้างลูกแต่ป่าพวกขึ้นมาสู่โฮงคำโฮงธรรมมันหาได้ง่ายที่ไหนโดยเราบ่ต้องไปก้องบ่ต้องไปบ่ต้องไปก้องบ่ต้องไปจักไปจองมันมาคนเดียวมันเนี่ยเพิ่นถึงว่าเอาวันนี้เป็นวันใจเลิกนะแล้วสองค่ำ ฟังธรรมกลางป่าจ้าปกติเราจะไปฟังธรรมอย่างกลางป่าจ้านอกจากเผาศพอย่างเดียวนะครับมีธรรมฟังกลางป่าจ้าแสดงว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันบดีเป็นวันผีหัวหลวงคำว่าฟังธรรมกลางป่าจ้ามันฮ้อนมันไหม้ก็แปลว่าวันนี้มันใช้บ่ได้มันใจบ่ได้ทั้งวันดีกับจ้างวันเสียกับจ้างมันใจบ่ได้ชื่อมันถึงออกแล้วว่าฟังธรรมกลางป่าจ้าเจ้าพ่อก็ท่านอาจารย์ก็มันจำเป็นที่จะต้องทำมันจำเป็นที่จะต้องทำเขาจะเนี่ยจะได้ท่านอาจารย์ไปบอกอย่างนั้นเอาอันนี้อาตมาเอาตามตำราแต่ถ้าว่าศรัทธาญาติโยมจะทำจนได้จนเป็นก็ต้องไปขอพ่ออาจารย์ขอตู้เจ้าหลวงครูบาอาจารย์เปิ้นพอเลิกพอยามเมื่อมกำถ้าเลิกมันได้ยามมันได้ก็เอาเถอะถ้าว่าเปิ้นบอกว่าเลิกได้ยามได้เอายามตัวนี้เนอะเพราะว่าจะเป็นยามอุทังราชายามจยะลาภัสกังเฮือญาติโยมพอเอาเฮือไปพอป้อน้อยป้อแหนนป้นพอเอาเลิกเอายามถ้าโยมจำเป็นที่จะต้องทำนะจำเป็นที่จะต้องทำแต่จะไปเฮือมันตัดวันเสียถ้ามันตัดวันเสียเนี่ยเลิกยามอย่างไรก็ถึงบ่ได้อันนี้ถ้าว่าโยมจะเอาแต่ถ้ามันไปตัดวันเสียเนี่ยก็พระถึงบอกว่าวันเสียมันบ่ดีก็จะต้องไปเอาเพื่อไปเอาถ้าจำเป็นจะต้องทำต้องไปขอป้อน้อยป้อแหนนครูบาอาจารย์ป้นพอเลิกพอยามฮือแต่ว่าถ้าอู้ถึงเลิกมันแต่เนี่ยระบบเสียงโจกยกย้ายเนี่ยมันเป็นวันผีหัวหลวงก็ถึงว่าฟังธรรมกลางป่าจ้าก็มันบดีสามค่ำบอกว่าข้างขึ้นข้างแรมนะสามค่ำล้างมือถ้าคอยกินถ้าวันนี้นี่เป็นวันเหมาะใสแซ่ๆละวันนี้นะเป็นวันเหมาะใสโจโลเข้ามากับซุปขันเข้าล้างมือถีมือกับซุปขันเข้า วันเนี้ยเป็นวันที่เขาชอบที่สุดเพราะเป็นวันสบายโคตรตะวายเข้าหัวเข้าเลยนะบอกแล้วว่าจะไปจัดถ้ามันจัดแล้วมันมีปัญหาถึงบอกไว้ตะกี้แล้วถึงว่าปะให้จัดนะมันอย่างเงี้ยศรัทธาญาติโยมมันเสียเวลาเฮากรรมนี้เนี่ยถ้าบ่มั่นใจจะไปบอกพอละกรรมนี้จะบัดจัดแตนไผ่ละมันเสียอารมณ์ศรัทธาญาติโยมเหยเอาวันอายุวันโนสุขังพลัง นาชากาเลนาพุทธังอภิปูชายามีมายังพันติติสาลานีนาสาปัญจศีลานิยาจามโตติยัมปิมายังพันติทุเจ้าหับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เตอร์มันดึงไปกันวุ่นเราทำมีอาจารย์มันก็ได้นะทำมีอาจารย์มาเตอร์เราได้คนกำฝ่องเสียงใช่ฝ่องเสียงขัวปัดตัวเฮาก็เคยไปเจอมันเหมือนกันหรอไปติดอยู่ตีหนึ่งปุ่นก็มาฮับความจริงเฮากับเจบานเฮาก็เอาไปทำหน้าที่แทนปุ่นเดินกลางคืนก็มาฮับกูเตียเฮาก็นึกว่ามันมาเอาเฮาก็มีชบนี่อ่ะก็ถ่ายไปเอาตัวเจ้าที่อื่นเฮาตัวเจ้าใหม่ป้าตัว2 ทุ่มปลายมาแล้วโลดมาจอดจึกหน้าวัดตันป้าต้องเปิดประตูลงมาปิดประตูตั้งนิมนต์หลวงพ่อครับเอาไปไหนมาก็นึกว่าไปงานศพหลวงพ่อครับประเดี๋ยวนี้เป็นจังมาฮับหลวงพ่อเป็นหยังไปกับไปอย่ากะเฮาคิดในใจเนาะไปยังไปกับไปอย่ากะไปถึงหันกับทุกเจ้าต้องเฮบกันหลายอยู่แล้ววัดละตุนเขาก็คืดในใจก็ซ่อนรถปุ่นไปก็เอารถมาจัดดีเขาก็ซ่อนรถเคียงไปเวียไปถึงหันปุ๊บปาดตุนแหลกอายุ82ตุนที่2ลงมาอายุ67ปาดแซมเป็นตุเจ้าฝรั่งหำกำ1ตุนที่3ลงมาปาดอันนี้สีนาก็จัดแกนี่ประมาณสัก50ปลายให้ดีนี่ถ้าจะเก่งอันละอย่าโปรมาเก่งยังแล้วผมบวชตะวานี่ว่าป้าต้มยังมาบวชตะวาแกบนตายแล้วกูกะเจ้ากาหลวงพ่อต้นแหลกก็เข้าไปไว้ปุ่นเนี่ยมันสการคารวะหลวงพ่อเด้อก็คารวะคือกันนะหลวงพ่ออายุเดือเนี่ยครับอาตมานี่ก็อายุ82นะเขาก็ไปเอามาอยู่หลวงพ่อทำจะคนลงเขาเลยแหละครับบ่แล้วอาตมาลุดงมาเปิ้นกันนี่มุ่นอยู่เนี่ยก็เลยอยู่กับป้นเนี่ยปาดเต้าอย่างกันตายแล้วกูอย่างกันแหลมทนแล้วครับหลวงพ่อครับอายุ60 กว่าปีเป็นเคยอยู่รวมกับหลวงพ่อมาหลายปีแล้วก็เลยรวมกันมาว่าป้าตัวหลวงพ่ออุดังโด่งอุดังส่งขาวโจ๊กพวกนี่จะเป็นฝรั่งเลยแมนก็ครับแมนแล้วอาตมาบวชหลายปีถ้าจะได้ฟังธรรมหลวงพ่อเลยครับแต่ซึ่งในพระธรรมมันบ่เมียตายบวชจุงเมียเลยบ่ตายเชิกป้าเท่าอย่างกันเราบอกกับบวชมานี่หลายปีแล้วก็ครับหลายปีพอสมควรว่ะครับอันหลวงพ่อนี่อันอยู่วัดบรรเทาเนี่ยเนาะออกตะกอนเงินอยู่นี่แล้วแต่พอนี่แฮมวัด1เปิ้นบ่มีตุเจ้าว่าป้าทุคนเฒ่านี่เป็นฝรั่งได้ไทยจัดเก่งเลยเมียงจัดเก่งบ่เก่งยังได้มันอยู่ประเทศไทยนี่ประมาณ40 กว่าปีเป็นบ่าวก็มาเลยหลวงพ่อเป็นบ่าวมาเลยครับแม่นแล้วมาได้เมียที่เมืองไทยว่ะสุดท้ายเมียตายเลยไปซิกบวชจุงศพเมียเนี่ยสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องเราก็เรียงยังว่าแล้วนะเพียมเนี่ยถึงเวลาจะสวดอภิธรรมมาว่าเขาเป็นตังเป็นตนที่2หลวงพ่อพลังเบิกกำนั่งทัดสักกำเป็นตนที่3เขาก็ไปทัดหลวงพ่อตนเป็นอายุแก่แล้วเปิ้นน่ะกะตัวยืนไม่เขาละตุปีกันจัดการเองเลยเนอะว่าป้าเท่าหลวงพ่อไอ้กะบอกเป็นย่างหรอกเดี๋ยวผมจะตั้งน้ำโมครับไอ้กะก็มีคนเท่ามาแล้วต้นนโมตัสสะภะคะวะโตเอากันครับอาลาหะโตเดียวพลังสิปัดทุกคนละเสียงกันสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธัมมะกุศลธัมมะอภัยกตาธัมมะปัตโต4 คน4 เสียงไปกันวุ่นวายเนี่ยสถานดาพ่อแม่พี่น้องมันต้องมีนะมันต้องมีตัวรักแห่งอันหนึ่งเนี่ยอาจารย์กันกูกวัดกบาทำวิธีตั้งศาสนาก็ย่องปึงป้าอาสไลปออาจารย์มันหรอกเอาไปห้องนักคณะยกอย่างมันก็เนี่ยกูสิงกูยังมันก็ต้องไปกูกันมันก็อาจารย์กับกูกับวัดกับวาอาจารย์กับกูกับวัดสายหัดกับกูกับเอียวแน่นอนเนาะทำมีสายหัดกับปึงพระตวงอย่างเดียวคนเรายังตันอันปูหลวงเอาโลนี่คนที่ตายนี่ชาวบนไซพาสลุงนี่เปิดจะอันนี้เฮลโลโตบเอามาเอาสายหัดก็จุดนี่ศรัทธาทั้งหลายเซติโอก็ย่างยังโตสติโอสะดอกเอาสายหัดก็ขาดอยู่หัดขาดแล้วพัดตองก็ทับแถมกำ1เนี่ยศรัทธาทั้งหลายของมันกู้กับเอี้ยวอยู่แล้วโหลสายหัดนี่ถ้าไปมัดที่อื่นประกำมัดกะ
มันก็เอาตัวเอามามัดอกกับประตูกลมหรืออย่างตู้เจ้าตู้ผ้ากะเนาะเนี่ยสตาทั้งหลายใส่ฮาดกับกูกับแมวกับกูกับหนู ของมันเป็นมากูเขารู้สตาบรรดาพ่อแม่พี่น้องใส่ฮาดกับกูกับแมวกับกูกับหนูหมูกับกูกับแกบแม่นก็มันยอมกูกันของหมูนี่มันถึงได้กูกันอยู่หันแล้วหมูก็ยังร้องกินแกบพอหรอป้าเต้าเมียดองมดผอมมดหัวกับแกบอย่างเดียวมันใช่หัวอาหารก็ยังว่านะสถานตรงไหนหมูสมัยมันเดียวสมัยตัวใหญ่โว้ยพอหัวอาหารมันเติงดูเต้ายังร้องมาเต้เขาก็เคยปักเคยปุ๊บเหมือนกันมีอยู่วัดหนึ่งสมัยตะก่อนเขาไปนอนพักปุ่นเขาไปเตะทำเนี่ยเหม็นแรงสักหน่อยเอาละคือว่าเลี้ยงหมูเจ้าก็ยังมาดังกับห้อยกะกุฏิเขาอยู่บนเทิมบนห้องอยู่ลุมมาไปพร้อมยังเป็นหมูเลี้ยงไว้โอ้สักบึด1,000น้อยเอาไปละโลหันติวนำคู่ไปแล้วปุ๊บตักเปิดกระสอบสั่งสิ่งเอาถ้วยละมังหน่อยตักแกบเขาใส่สักบึดหนึ่งมียังห้องหยวกดมเอาเขาศูนย์ก้นก็กันมะมิถอกใส่ป้าโตตั้งกินโจโอ้มากระไปแล้วเฮ้ยเนี่ยสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องมันก็กินได้โอ้ตุยลุ่มโอ้เขากระถามทุกปีเลี้ยงมาหลายปีแล้วก็โอ้เลี้ยงมาหลายปีแล้วครับทุกปีอันนี้มันเปิดเอามาฮือสมัยตะกอนนี่เป็นหมู5 กีบตัวน้อยๆโอ้น่าฮักผมเลี้ยงมาจัดเหมือนโตหรือปีหูกำขนมันนะถ้าหมาไล่ดิโลนมาเปิ้งผมไม่นะไอ้โลกแกหวังนะถ้าหมาไล่โลนมาเปิ้งแกหรอนอนในอกผมนะกูหวันตอนน้อยๆเลยว่าโอ้เล่มเดียวแล้วครับเอานอนมาได้ถ้านอนปุ๊บก็เมียตายคำเตี้ยตั้งไงจะแต้มเดี๋ยวนี้ใหญ่ขนาดนักเนี่ยสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมูกับกูกับแกบนี่บะทัวบะแปบฟักแคบฟักปังจัดเจื้อขึ้นก้างนี่สถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องอันใดก็ตามเด้อที่ปลูกไว้แล้วที่มันจัดเจื้อมาขึ้นก้างมันก็ถึงขึ้นอันนี้บางทีบางแห่งเอามาเปรียบผลจี้เปียบไปสายแต่ปัจจุบันนี่เปรียบบ่ได้แล้วสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องไว้ใดกันได้หู้มดไว้ใดก็ถึงมดละอ่อนเพราะว่าการศึกษาสมัยมันเดียวมันถึงแต่ก็อยู่ที่มันแห่งกรรมมันจะปฏิบัติดีมันดีอย่างไรเอาตัวไปว่าอย่างลูกคนมั่งคนนี้ทุกกระกำลำบากทุกยากไปก็มีปะเลอลูกคนทุกคนหาจนยังใดดีมาเมียไปลุ้นก็มีปะเลอเพราะฉะนั้นกูสิ่งกูอย่างมันมีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นมันจะมีเคยปิดจับใจแห่งการปาไปยังกับที่เฮาได้ฟังกันไว้ได้ได้จ๋าได้พันละนากันเนี่ยศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนี่ยศรัทธาทั้งหลายเพราะฉะนั้นที่จ๋าที่พันละนามานีเนี่ยศรัทธาทั้งหลายบ่ได้ว่าเป็นการเอามาว่าไม่ได้เป็นการเอามาแกงบ่ได้เป็นแข่งเอามาเอามาจ๋าเนี่ยศรัทธาทั้งหลายมันได้เป็นการว่าย่อคือไผนะหู้อยู่ปันตักดักอยู่ในใจเจ้าพูดคนไทยมีหลายอยู่ฮอ เพราะฉะนั้นที่จ๋ามานีเนี่ยศรัทธาทั้งหลายเป็นบางส่วนอันนี่ในคนตีปนเขียนเอาไว้ปนเรียบเลี้ยงไว้เนี่ยตีปนจังหวะตลอดเนี่ยในโรงบาลตุนีปนจิวอ่ะพวกอาจารย์นานสุกไซซึ่งเป็นอาจารย์บาลเขาเนี่ยศรัทธาทั้งหลายอาตมาไปได้ยินกับอาร์ตปนไว้ปนจังหงว่าเล่นโลเอามาว่าเป็นโคศกกล่าวไปตามการตามงานเขากับอาร์ตทางปนไว้ห้องอาร์ตของพวกอาจารย์นานขึ้นเดินเมียงไว้ห้องอาร์ตของพวกอาจารย์นั้นเมียงละก้อนไว้ห้องเลยเอามาเอามาจ๋าเอามาพันละนาคือฟังเนี่ยศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องนี่กูสิ่งกูยังโมนี่นะศรัทธาทั้งหลายมันเป็นกรรมที่มันจูกันมุขะป่าทะสืบต่อฮอดคือใดฟังฮอดคือใดหู้ฮอดคือใดฮอดคือใดจ๋าเนี่ยศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องกรรมโมนี่เฮาจะว่าเอามาสั่งมาสอนเฮาเป็นคติเป็นตัวกึดเอาไว้ฝากไว้คิดสะกิดหัวใจมันได้เนี่ยศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะเพราะฉะนั้นที่จ๋ามานี่ก็เป็นตั้งเก้าไตเตินหา ยังจะถึงตัวแต้มเลยเนาะเลี้ยงเนี่ยเขาจะได้จะได้จ๋าจะได้พันละนะปะปุบกันในวันนี้มันมีอยู่ในหันของมันแห่งกำหนึ่งเนี่ยศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องมันมีอยู่ในตัวของมันแห่งกำหนึ่งศรัทธาทั้งหลายที่เขาจะมาเพื่อกันได้ฟังในวันนี้นะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นกูสิ่งกูยางเนี่ยมันอยู่ที่เขาจะเก็บ
มันอยู่ที่เขาจะรีบมันอยู่ที่เขาจะเลือกอย่างกับเขาไปในกาดเนี่ยมักอันใดเขาก็จี้ออนนั่นไปหันเสนาแม่ก้ามันก็ตัวจะกินลูกจีนนี่ไปร้านขายมันเจ้าว่าเท่าเตียวเวดล้านจุนดินโปโฮงมันก็ดึงปะลูกจีนอ่ะมันก็เพราะฉะนั้นมันทำมาเทศนากำอูกำจ๋าของเราเจ้าก็เหมือนกันเขาเลือกจะฟังเอานะมันก็ชอบอันไหนก็ฟังอันนั้นนะกามันก็แล้วโตเพราะฉะนั้นมันจะยากในการใช้ชีวิตเนี่ยสตาทั้งหลายวันนี้ก็เหมือนกันที่รู้เจ้าจะได้อูจะได้จ๋าจะได้พันละนะมานี่วันนั้นเขาได้อูถึงยังสถาทั้งหลายเขาได้อูถึงเขาได้อูถึงเนี่ยกำเก่าโมเนี่ยนะต่อไปนี่หลังจากก่อนที่กำเก่าที่จะมานั่นวันนั้นเขาได้เหตุเก้าถึงเรื่องของไฟเรื่องของพราหมณ์คนหนึ่งที่ชื่อว่าโกนทัญญะนี่สถาทั้งหลายเป็นพระสงฆ์องค์แรกของพระพุทธศาสนานี่สถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องตอนนั้นบวชด้วยกันกี่คนที่เขาได้อูได้จ่าจำกันได้ก็โกนทัญญะคนหนึ่งว่าปะพัทธิยะมหานามะอาชาชิอันนี้เป็นชื่อทุกเจ้าสมัยมันเก่าปะนะอันนี้เนี่ยสาวกกัมพลโลสถาทั้งหลายชื่อ5 คนนี่โกนทัญญะก็คือพราหมณ์ที่ทำมาทำนายตัวไอ้ปักพระพุทธเจ้าโอ้ว่าพระเจ้าสุดโทธนะห้องพามันลอยปลายกว่าคนกันขัดเอามาถึงเมียงเอาที่เก่งที่สุดขัดจากลอยปลายลงมาที่น้อยจนขัดกันกองแล้วมดได้8 ตนนี่เก่งที่สุดในเมืองสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องกับไปเอาที่เก่งที่สุดในเมืองเอาไหมแฮมแล้วปุ๊กกับมาทำนายลักษณะพุทธเจ้าโลดตอนนั้นเจ้าชายพิชิตทะเกิดมาแล้วมดโตผามถึง8 คุณนั่นนะทำนายออกมาโตบวกลบคูณหารลักษณะการของการเป็นไปลักษณะอันนี้เป็นมหาบุรุษเนอะว่ะหมู่7 คนนั่นทำนายหูเลยใหญ่มานี่จะมีอยู่อนาคตได้เป็น2 อย่างนะพญาเฮ้ยบัดโตพระเจ้าสุโธทนะเป็นอะไรหรือท่านพราหมณ์ทั้งหมดจงบอกข้ามาเถิดว่าโตพราหมณ์หนึ่ง8ก็ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมบัดนี้ข้าพระเจ้าขอทูลกราบบังคมถวายแด่เจ้าพระองค์อยู่เหนือหัวข้าขอบอกไว้ว่าเจ้าชายโตขึ้นมาหากว่าได้บวชจะเป็นศาสดาเอกของโลกหากว่าได้ครองเรือนจะเป็นมหาจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่พระยาค่ะอ้าวเป็นอย่างนั้นเลยหรือท่านใช่พระยาค่ะข้าพเจ้าขอยืนยันพระยาค่ะพราหมณ์1 คนกับข้าพเจ้าขอยืนยันอีกคนหนึ่งพระยาค่ะทักแม่มข้าพเจ้าก็ขอยืนยันอีกคนหนึ่งพระยาค่ะโอ้3 เสียงแล้วเนอะข้าพเจ้าก็ขอยืนยันอีกคนหนึ่งพระยาค่ะโอ้4 ท่านแล้วเนอะข้าพเจ้าขอยืนยันอีกคนหนึ่งพระยาค่ะว่าป้าโตอันนี้ลูกที่ไหนมาเสียงยังเหมียนเปิ้ลสำเนียงเหมียนเปิ้ล5 คนแล้วหรือว่าข้าพเจ้าก็ขอยืนยันอีกคนหนึ่งพระยาค่ะโอ้6 ท่านแล้วหรือว่าโตจนถึงคนที่7นะยืนยันว่าจะได้เป็นอยู่หากว่าเป็นของคารวะอาจจะได้เป็นจักรพรรดิยิ่งใหญ่หากว่าบวชไปแล้วจะเป็นศาสนาเอกของโลก7 เสียงไงจนถึงคนสุดท้ายไงหนุ่มและเปิ้ลไงข้าพเจ้าเห็นแล้วบอกได้เลยพระยาค่ะว่าเจ้าชายจะเป็นศาสนาเอกของโลกเท่านั้นพระยาค่ะปาโตพระเจ้าสุดโทธนะในยินอย่างนั้นนี่เจ้าทำไมถึงทำนายแบบนี้ข้าพเจ้าขอยืนยันพระยาค่ะเจ้าชายศรีทธัตถะจะได้เป็นศาสนาเอกของโลกอย่างเดียวเท่านั้นพระยาค่ะไม่มีทางจะเป็นอย่างอื่นได้นี่ท่านดูจากตรงไหนหรือนี่พระยาค่ะพระบาทของพระองค์พระยาค่ะพระเจ้าสุโธทนะ เจ้าจะได้เหลียวไหลไปลูกของข้าเกิดในเมืองแบบนี้มีความสุขขนาดนี้ข้าจะสร้างปราสาท3 ฤดูให้เจ้าชายได้อยู่ไม่มีทางจะออกบวชแน่นอนโกนทัญญะพูดเพ้อเจ้อชัดๆว่าป้าเตอร์เนี่ยวันเวลาก็ผ่านไปไกลไปนับหลายปีสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องนี่จนสุดท้ายเจ้าชายสิทธัตถะออกผนวดบวชเป็นองค์เป็นสงฆ์โลเป็นพระพุทธเจ้าเป็นสงฆ์งอนเป็นนักบวชก่อนกับไปเฮียนกับอาจารย์ทั้ง2 คนที่ดังที่สุดในสมัยนั้นนี่สถาทั้งหลายก็ยังหูเดี๋ยวไปทรมานตุนไปสปะสเปดโลกคณะที่พระพุทธเจ้าออกบวชกูนั้นเนี่ยหูในโลกตอนนั้นเวลาผ่านมาหลายปีแต่พราหมณ์หนุ่มตะกี้
คนนั้นเนี่ยจากภาพหนุ่มตะกี้กระเท่าแล้วรถตอนหน้าเพียวพระเจ้าใช้สิทธะบวชอ่ะเท่าแล้วโลขนาดเท่าแล้วยังเลี้ยวหายเดี๋ยวเจ้าใช้สิทธะบวชปุ๊บกับตัวไปบนนิบัติอยู่ ข้าพระเจ้าจะขอน้อมรับใช้ท่านเองนะเจ้าชายสิทธัตถะหากว่าท่านตรัสรู้เองตรัสรู้แล้วซึ่งทำจงช่วยบอกข้าเป็นคนแรกเถิดนะขอกราบเถิดพระองค์ข้าพระเจ้าขอกราบจริงๆว่าเจ้าชายสิทธัตถะกับเป็นยังกับเราห่วมปฏิบัติด้วยกันเป็นยังเอามาห่วมปฏิบัติด้วยกันนั่งทรมานตนโลสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องนั่งรับแต่เอามือกำไว้บีบเอานิ้วบีบมือเอาจนปนแน่นปุ่นเอาตัวเล็บมือจะปตั้งก็ไปองมือปุ่นตัวกระตึงตัดสลูรับตาเอาเงี่ยเอาลิ้นกดเหียกงงกระตึงตัดสลูเดียวไปยังใดล่ามเมลียนี่เต้กันอย่ามาปึกแต่ปึกว่าเนี่ยสถานต่างๆทรมานตนจนปุ๊บหอมเข้าก็กินหน่อยเดียวน้ำก็กินหน่อยเดียวเนี่ยฤาษีตนอื่นกับปฏิบัติห่วมกันบังผ่องกัดโตนกจุมะเป่งพังอยู่เพียบนหัวกระตึงดิ้นต้วงก็มีลองคืดพอสถานทั้งหลายฤาษีบางตนก็เงยมือขึ้นจนดูกลวดเป็นอันเดียวกันกระตึงดิ้นต้วงก็มีเนี่ยสถานทั้งหลายโตเจ้าชายสิทธัตถะปฏิบัติมาจนกาละเวลาหนึ่งโตที่เขาจังหันก็สถานทั้งหลายที่เขาจังไปหวนหูบในวิหารพ่องไปหันงานเปิดสายตาเบิกเนตรสาลูปเจ้าปิมป้าพ่องเขาจะหันสถานทั้งหลายหันยังนี่เทวดาพระอินทร์นั่นเอาซึ้งมาดีดหรอบางคนก็เป็นปิ้น3 สายนี่ถ้าว่าในตามธรรมเทศนาปะถมสมโพธิบางฉบับก็ว่าเป็นป่อครูปนสอนลูกศิษย์ปนนั่งเฮียไก่ไปเนี่ยเส้นแรกเป็นยังสายมันเข่งโลนี่ละมิดลงมาข้ากำลังจะลงไปหาเจ้าชายสิทธัตถะเพื่อไปแนะนำข้อปฏิบัติที่ดีที่สุดคือทางสายกลางนี่หรอโตเอขแมดีดสายแหลกเข่งล่ำโตตึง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 ปิ้งปัดโตปุ๊ดหันกันแล้วเนี่ยเข่งล่ำอันที่สองลงมาแหมน้อยหนึ่งโตไม้ลงยานตึบตึงตึมป้าต้มยังมันม่วนไปเหี้ยเสียงประตับติดทับติบเนี่ยมันม่วนมันย้อนลำไปกับดีเอาทางสายกลางเนี่ยเอาดังปึงจัดเหมาะถึงเนี่ยเลยเป็นการนี่พระพุทธเจ้าก็เลยเอาฟังเอาเนี่ยศรัทธาทั้งหลายเจ้าชายสิทธัตถะก็เลยเอาฟังตัวเนี่ยเอามาเป็นคออย่างศรัทธาทั้งหลายคอปฏิบัติในการย่างในการเตียวเดี๋ยวนี้ย่างตัวนี้คือการย่างคือการในการปฏิบัติศรัทธาทั้งหลายนี่ยืดเอาทางสายตากลางหรอพระพุทธเจ้าเขานะโตนี่เลี้ยง ว่าโกนนั้นเนี่ยนี่นะศรัทธาทั้งหลายอยากพระเจ้ามาปฏิบัติทางสายกลางมาปฏิบัติทางสายกลางหมู่พระราศีหนึ่งมดหนึ่งโกนนั้นเนี่ยว่าพระพนิยะมหานามะอากาชิกับป้ากันหนีเหรอแล้วเขาจะหู้จะได้เขาจะนี่ยังไงเขากระถามบางคนกระถามแล้วก็โกนทันยะแล้วว่าพระเนี่ยโกนทันยะนี่หู้ว่าพระมาจากไหนมันก็ว่าปพาธิยะมาจากไหนมหานามะมาจากไหนอาชาชีมาจากไหนโกนัญญะไปป้าหมูนี่ลูกไหนมาก็คือหมูนี่ก็ลูกมาจากไหนก็มาจากพามที่ห่วมกันทำนายถึง8 ตัวนั่นหรอบางพองกับมือลูกได้ไหมบางพองก็คืออนุญาตคือลูกได้ไหมเพราะว่าโกนัญญะไปช่วยหาอาจารย์ถึง7 คนตัวตายเพราะจะเสี่ยงล่ะก็เลยชวนหมู่ญาติลูกหลานตันเต้าปุ่นมาแล้วห่วมปฏิบัติกับจะใช้สิทธัตถะนี่เพราะว่าโกนัญญะหู้ลูกเก่งโลให้แน่นอนพระเจ้าถึงจะทัศรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแน่นอนก็เลยปาถึงลูกหลานตันเต้าของพราหมณ์7 คนมาอยู่ปฏิบัติแต่พระเจ้าก็ยังมันละไหนว่าปฏิบัติเข่งเดี๋ยวจะได้มากินข้าวกินน้ำเนี่ยมานั่งรับตาภาวนาป้าตุ้ยอุ้มลุ่มอีตึงได้เป็นพระเจ้าพระปัญจวัคคีย์ต่างหากกับป้ากันหนีกับศรัทธาทั้งหลายนี่สุดท้ายมาแล้วหมดจนกาละเวลาพุทธเจ้าตรัสรู้อันนี้ห้อมถามอันนี้ห้อมอูละว่าเขาอูไปแล้วมันก็ก็อยู่ด้วยกันปฏิบัติด้วยกันมาตลอดระยะเวลากำนี่มาแล้วปุ๊บวันนี้ก็เปลกใจฮันลูกไผ่เตียวมาแล้ววะไหนไปพอแล้ววะ
เจ้าสายเสียดัดห้ามอย่ากาเตียวมานี่ว่าตอนนั้นพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วโลดตัดสินใจมาโพดปัญจวัคคีย์ตั้งห้าละโลดศรัทธาทั้งหลายโอ้นัดกันกำพระปุ่นมานี่บ่ต้องไวเด้อว่ะจะไปไวสาบสุบสาบใส่หูกันไผห้ามตอนครับไผห้ามไปปูผ้าบ่ต้องยกน้ำยกยังกินต้องอูต้องจ๋าแต่เฮาก็อูประจำมารยาทเพราะผมเป็นเชื้อสายกษัตริย์อีโลแต่ห้ามปฏิบัติไปเกินกว่านั้นว่ะต้มเนี่ยพุทธเจ้าเตียวมาจี๊ดใจตีหันบนนึงว่าบุคคลที่เป็นอรหันตสาวกเป็นอรหันตสาวกะเจ้าเนี่ยถ้าว่าลังจะได้เกิดแล้วปุ๊บมันจะมียานให้ได้หู้เนี่ยศรัทธาทั้งหลายนักบวชโลจนประกำเก่าบนว่าไว้ได้หันก็เป็นบุญตาได้อูได้จ๋าก็มาเป็นบุญปากได้อุปปถัมภ์ปทาก็เป็นบุญใจแฮ่ศรัทธาทั้งหลายต้มอยากหันแล้วมดเกิดความปิติศรัทธาทั้งหลายตัวพุทธเจ้าเตียวมาปุ๊บกำก่อนนัดกันแล้วว่าจำตอนครับสุดท้ายที่หันแล้วมดเนี่ยความเป็นไปแห่งความมณฑิฐิในจิตใจที่ว่าจะมีจำกัดตะกี้น่ะมันลดลงโลลุยลายงุบงับงูงาขู่ขะหัวเข่าปนมมือกราบมดว่ากันเลยปากถามกันนัดกันเลยผมจะกันได้ว่าจำไว้เลยเต้ว่าเข้าใจว่าก็เลยปากถามเจ้าชายมายังพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยเฮาตรัสรู้ทำแล้วนะว่าเขาจะมาสั่งสอนจะเทศน์ให้ฟังว่ากับก่อนกำจะเจียนะแม่นแต่ว่าโดยล่มนี่จะเป็นใจยังตรัสรู้ได้ยังไงแต่เขาว่าแต่ตลอดระยะเวลาที่เฮาอยู่ในสูมาเนี่ยกี่ปีคาไก่ข่าวกำนี่ก็ว่าคาตรัสรู้ว่านี่โกนมันเนี่ยสะดุ้งยั่วแต่เนาะว่าปากับกำนันเอาแหละแปะปากันมาฟังธรรมพุทธเจ้ากระเทศถึงฟังโลดธรรมจักรกับประวัตินะสูตรนะศรัทธาบรรดาบ่แม่พี่น้องที่พระสงฆ์องค์เจ้าเอาไว้สูตรมนต์ตันว่องเอาไว้สูตรวันเย็นปิง8 ค่ำว่องน่ะเอวัมเมสุตังเอกังสามัญญังภาคาวาภาลานาสียังวิหารติสิปัตตานีมิคาตาเยตาราโคปักกาวาปัญจวาคีเยพิคูนะเนี่ยศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องว่าปัตตุพุทธเจ้าเตะให้แล้วมดครั้งแรกปุ๊บไผได้ดวงตาหันธรรมของกูนทันยากดอกพุทธเจ้าเตศสำทับเขาไปแหมจากได้ดวงตาหันธรรมตัดสลูเป็นอริยสาวกะเจ้าพุทธเจ้าเลยวอกมาโลอัญญาสิวาทาโกทันโยอัญญาสิวาทาโกทันโยตีตังอัญญาสัมมาโกทันเนี่ยศรัทธาทั้งหลายอัญญาสิวาทาโกทันโยน่ะศรัทธาทั้งหลายโกนทัญญะท่านรู้แล้วไอ้โลสุดท้ายก็เลยบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทาท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดทำอันเรากล่าวดีแล้วเนี่ยศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องแหมมืนนั้นอริยสาวกะเจ้าตั้งห้าก็เกิดขึ้นมาเต็ดตุนวัดพระพาธิยะมหานัมมะอาชาชิพุทธเจ้าเตศสอนคืนนั่นคืนหุ่งฝลู่เนี่ยศรัทธาทั้งหลายพุทธเจ้าปุเลยยกย่องหันก็เขาไปเหนือไปไตเขาจังหันบนจุดถูกจุดเตียนปูจาพระรัตนะไตก็เตียน2 เล่มนั่นเป็นอย่างปูจาพระธรรมกับพระวินัยนี่ศรัทธาทั้งหลายเตียนกูนั่นนะปูจาพระธรรมกับวินัยทูปปูจาอย่างกูลพระพุทธโลมันก็พระบริสุทธิ์ที่คุณเนี่ยพระมหากรุณาธิคุณ3 เล่มนี่ศรัทธาทั้งหลายพระปัญญาคุณวิสุทธิคุณกรุณาธิคุณหรอศรัทธาทั้งหลายที่พระคือเจ้าคือสักการะปูจากระรวมขึ้นว่าเป็นยังพระพุทธเจ้าเฮาในโลกเนี่ยพระพุทธเจ้าเฮามีมหากรุณาธิคุณขนาดไหนสำเร็จปัญญาคุณแล้วมีมหากรุณาธิคุณเนี่ยศรัทธาทั้งหลายคุณเนี่ยทั้งหมด1มันผลรวมเขาได้ไม่คมได้มีเก่าอย่างก่อนนะคือห้องได้หันก่อนบรรจุเตียนก่อนจะสมโหดหอกุนเก่ายังนะศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องแต่อันเนี้ยที่เป็นกุนที่แน่อยู่ที่อันนี้ที่สุดก็คือเนี่ย3อย่างเนี่ยศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยมีการจุดถูกจุดเตียนเนี่ยที่เขาอย่างหันกันเนี่ยพระเจ้าทุเจ้าตุนได้ตัดสรูบาฮอนหันหู้ว่าจะได้ตัดสรูย่ำหู้เดียพระเจ้าก็ตัดเทศสอนตอนนั้นน่ะศรัทธาทั้งหลายจนเกิดอริยะสาวกะเจ้าคืนแห่องค์นี่ที่เขาได้กันไปส่งก่อนๆล่ะมันก็เนี่ยพระคนทัญญะกัจจาพระเจ้ามักจัดดีจัดมื้นจัดน้ำนะแต่ยังว่าเพราะว่าเป็นพระเจ้าที่มีพรรษาอยู่การนักแล้วก็เป็นยังตุเจ้าที่มาเกิดในวันน่ะพามแห่งกำหนึ่งเวลา
พระพุทธเจ้าประดิษฐ์ที่ไหนคนที่นั่งทะลักทะลองห้องลงมาจากพระพุทธเจ้าก็คือไผแต่พระโกณทัญญะนั่นละรู้นี่สถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องพระพุทธเจ้าก็ตั้งอริยสาวกตั้งปางซ้ายปางขวาทัดจากคันลงมานั่งตั้งหลังซื่อนั่นก็เป็นไผพระโกณทัญญะนั่นละรู้เนี่ยแกก็เกยแกก็เลยเก่งใจกลัวพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะกับสารีบุตรเก่งใจแกก็เลยหนีไปอยู่ป่าพุโลไม่อยู่ในป่าอยู่เขาอันก็เขาหิมปั้นเขาวิทาละบรรพตนี่สถานทั้งหลายก็คือเขาพระสุมินน่ะที่ว่าไปอยู่กับจ้างนะจุ่มไปในไปตายกับจ้างบนโลกแม่นก็โอ้เนี่ยสถานทั้งหลายที่เขาได้เล่าไปคนก่อนนะเนี่ยก็เลยได้ไปมรณะกรรมเจียนจักปาดผากอยู่กับจ้างนี่เนี่ยอย่างการซบตุเจ้าถึงหุมปะกันเป่งประสาทเนี่ยเริ่มโดนตั้งแต่มหาอริยสาวกะเจ้าตุเลกนี่ลูกใส่ประสาทสูงเกาโยดก่อนเนี่ยสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องเทบุตรเทวดาหามพัดมนเวียนเขาพระศินีลุลาดอ้างอาจโออ้างอาจสูอ้างอาจสูงไงเวียนขึ้นไปหืออาจารย์อินบุญนะจันผมจ้างฮับไปเทวดาฮับไปขึ้นสักกะละปูจาหามภาษาขึ้นไปจนถึงจันผมก็ลงมาส่งที่จันผมลงมาส่งกับเทวดาครับนี่สถานทั้งหลายนี่เพราะฉะนั้นการกระทำส่งสการพระเจ้าก็เลยมีหีดห้อยตั้งแต่หันมาปัจจุบันเดี๋ยวนี้เนี่ยสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างพระโมคคัลลานะถึงได้ตัดสรู้ก่อนเนี่ยผลนึงเล่าที่ตัวเจ้าได้เล่าไปชมมงก่อนก็คือว่าในตามเขายาคู่นะลูกน้องผลรอให้ก่อนเนี่ยพระโมคคัลลานะก็เป็นยังเข้าออกมาเป็นน้ำนมกับไปตานถึงจะเป็นน้ำนมนั่นน่ะต่ำบีบเอาน้ำเอาไปตานถวายพระพุทธเจ้านี่ศรัทธาทั้งหลายเข้าก็ออกมาแหมงอกแหมได้ตานถึงเก้าเตื้อกันลูกโอ้แล้วก็ได้อธิษฐานนำคำว่าขอเป็นอริยสาวกะรูปแรกแห่งพระศาสนาเนี่ยศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องสุดท้ายมาละมุดก็ได้ปิ่นแต่น้องคนที่ว่าจะรอคือได้ตามสุดท้ายก็ได้มาเป็นอริยะได้มาบวชเก่าได้มาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ตนสุดท้ายของพุทธศาสนาแม่นก็ศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนี่ยกูสิงกูยังนะศรัทธาทั้งหลายการทำบุญเนี่ยศรัทธาทั้งหลายคนอาจจะไปรอเวลามันก็จะภาวนาต้องรอแก่รอเฒ่ากันก็มีลูกมีเต้าก็คือมันสั่งมันสอนกำปั่นป้อนถ้าเฒ่าแล้วก็คือเฮียนไว้คือแกะก้อนไก่เอามาเป็นกำดีอันใดดีกับมันสอนลูกมันก็ได้พันได้ผูกกับบิดอนมันดาอันนี้หนาลูกเคยมันดีอันนี้หนาลูกเคยมันให้คือจัดแจงแบ่งไปจริงจะได้เป็นสิ่งที่ถูกจริงจะได้เป็นสิ่งที่ควรเพราะฉะนั้นสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องกูสิงกูยังธรรมะสู่ชุมชนสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาขอเชิญร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่กับก้าวสำคัญของการเผยแพร่ธรรมะสู่ชุมชนสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาวัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปางได้จัดตั้งสถานีวิทยุคลื่น FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ณวัดบรรพตสถิตตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเพื่อเป็นกระบอกเสียงแห่งธรรมข่าวสารงานบุญและสนับสนุนกิจการคณะสงฆ์มาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2569 บัดนี้ถึงเวลาอันเป็นมงคลขอเชิญร่วมงานทำบุญเปิดสถานีวิทยุวัดบรรพตสถิตและพิธีสามีจิกรรมสุมาคารวะสะเกล้าดำหัวครูบาอาจารย์พระนักเผยแผ่เครือข่ายคลื่นสีขาวประจำปี 2569 พบกันในวันเสาร์ที่ 25 เมษายน 2569 นี้เวลา 8 นาฬิกาประกอบพิธีสวดถอนตามโบราณประเพณี 9 นาฬิกา 30 นาทีร่วมฟังเวทีเสวนาธรรมพระสงฆ์กับการสื่อสารเล่าขานวิทยุท้องถิ่น 10 นาฬิกา 30 นาทีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาเพื่อความเป็นสิริมงคล 11 นาฬิกา 29 นาทีพิธีเปิดป้ายสถานีวัดบรรพตสถิตอย่างเป็นทางการ 12 นาฬิกาอิ่มบุญอิ่มต้องกับโปรงทานอาหารเลิศรสจากญาติธรรม 13 นาฬิการ่วมพิธีสามีจิกรรมสะเกล้าดำหัวพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พระนักเผยแผ่จำนวน 50 รูป 14 นาฬิกาพิเศษ
กิจกรรมจับสลากมอบของขวัญรางวัลแทนใจให้แก่ญาติโยมขอเชิญคณะศรัทธาท่านผู้ฟังร่วมเป็นเจ้าภาพปัจจัยถวายพระสงฆ์50 รูปละ 1,500 บาทหรือตามเจตนาศรัทธาบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาลำปางชื่อบัญชีกองทุนสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวัดบรรพตสถิตเลขที่บัญชี503-3-15564-4สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร086-586-7540หรือ098-005-2515 เมษายนนี้เฮามาห่วมสะเกราดำหัวร่วมสืบสารประเวณีปีใหม่เมืองณวัดบรรพตสถิตลำปางคลื่น 106.50 เมกะเฮิรตซ์ น้องๆหน้าหนาวนี้ไปแอวเหนือเฮาพักที่นี่บ่รีสอร์ทนี้ดีขนาดมีเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สเอาไว้ให้พร้อมแต่ก็ต้องระวังเนอะเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สมีคนตายมาหลายรายแล้วจะอั้นเลยกะอ้ายก็นึกภาพเอากะเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สในห้องน้ำถ้าบ่มีพัดลมดูดอากาศการหมุนเวียนของออกซิเจนมันจะดีได้จะใดในเมื่อการเผาไหม้บ่สมบูรณ์ก็เกิดการสะสมแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์สูดดมเข้าไปมันจะไปจับกับเม็ดเลือดแดงและทำให้เม็ดเลือดแดงจับกับออกซิเจนได้น้อยลงเมื่อออกซิเจนเข้าไปถึงปอดก็จะย่าให้คลื่นไส้เมาหัวหายใจยากจนถึงขั้นเป็นลมแล้วก็ตายได้โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจโรคเลือดจางหอบหืดถุงลมโป่งพองโรคความดันโลหิตสูงซึ่งจะมีโอกาสสูงกว่าคนอื่นน่ากลัวขนาดเนาะมันก็บ่ถึงขนาดนั้นถ้าหาหูวิธีคือถ้าอาบน้ำด้วยเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สบอดี้อาบเกิน10 นาทีจะต้องเปิดพัดลมระบายอากาศหรือให้อากาศถ่ายเทได้ดีอันนี้ก็จะช่วยได้นักถ้าหมู่เฮาแค่หูข้อมูลเพิ่มเติมโทรสอบถามได้ที่กลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่1เชียงใหม่053-140-774-6หรือสายด่วน1422จนเครียดกินเหล้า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 ก็เลยยิ่งก็เลิกสิเหล้าอ่ะจนเลิกเหล้าเลิกจนเริ่มต้นเข้าพรรษานี้จากผู้อาจทั้งถือบาทจีวรถวายน้ำทรงพระภาคหลังพระกรบวนพระโอษฐ์อีกตามจรผู้ใดใครหนอภายหน้าโอ้เราดังนกหัดบินแม่นกมาสิ้นสูญชีวาปีกนั้นยังไม่กล้าขาไม่แข็งแรงพอยังบินทลาต้องระวังรังรอปีกแม่แผ่คอยบินคลอได้พอหล่อเลี้ยงชีวานเปรียบเป็นเช่นเราได้เพียงพระโสดาบันยังไม่ทันสำเร็จเป็นพระอรหันต์
สดาก็จะมาปรินิพพานในราตรีนี้ไม่นานผ่านเลยลาลับลวงไปโอ้เราทำชันใดเมื่อสิ้นแล้วพระผู้ทรงชัยพระอานนท์กำสดน้ำตานองหยดรินไหลด้วยสุดจะฝืนสะอื้นยืนรำไห้โศกาอะไรน้ำตาหลั่งไหลนองน้ำองค์พระโทศพลไม่เห็นอานนท์อยู่ในนั้นจึงตรัสถามว่าอานนท์ไปไหนกันพระภิกษุผู้รู้เหตุการณ์กราบทูลถวายไปว่าท่านพระอานนท์ไปแอบยืนรำให้ฟูมฝ่ายน้ำตาเศร้าระทมมองไม่อกใจนั้นให้เววายามใดสิ้นสูญพระดุลยศาสดาก็ดังชีวาพระอานนท์นั้นสิ้นไปทราบความดังนั้นครั้นองค์พระทรงชัยให้ตามพระอานนท์มาใกล้แล้วย้ำทำให้ปลอบโยนลดความเศร้าหมองที่เข้าครองในกมลแก่พระอานนท์ให้คลายทุกข์ทนวิญญาดอกบัวดอกหนึ่งตึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทีย
ไรมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกเดียวใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันตเจ้าอริยสงฆ์เจ้าจุตนจุองค์ได้เมตตาแผ่ปรมีมาเป็นนวโลกุตรธรรมปกเกล้าเกษาปกห่มหักษาครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเทรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ปกห่มหักษาศรัทธาสาธุชนคนดีโยมป่อโยมแม่โยมปี่โยมน้องตั้งหลายติดตามรับฟังรายการสารธรรมยามค่ำตั้งสถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนาคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาวัดบรรพตสถิตออกอากาศจากอาการเลขที่383หมู่ที่7วัดบรรพตสถิตอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ในเมตตาปรมีของครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีผู้อำนวยการสถานีผู้ก่อตั้งสถานีและทีมงานสถานีวิทยุซึ่งประกอบด้วยดร.เอ็มนะดร.พัชรียาฟองจันตาหรือว่าดร.เอ็มนะเป็นเจ้าหน้าที่สถานีน้องนัทสถาพรสุธาคำช่างเทคนิคสถานีน้องดิวอนุพงษ์ตาจินะก็เป็นช่างเทคนิคจิตอาสาอีกคนหนึ่งที่ร่วมดูแลสถานีทุกวันและวันนี้นะในเครือข่ายสายบุญของคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาก็ได้เกาะสัญญาณไปตังเจียงใหม่ตัวสถาญาติโยมเจียงใหม่เจียงไฮ้ไปในหลายพื้นที่เนื่องจากว่าวันนี้โดยปกติแล้วช่วง18 ถึง20 นาฬิกานั้นตะกอนเนาะก็จะเป็นท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีและท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตแต่ผังรายการใหม่นั้นในเวลานี้จะมอบให้กับรักษาการรักษาการเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางท่านพระครูท่านอาจารย์พระท่านอาจารย์เลขาเลขาของหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดและปัจจุบันนี้ทราบว่าได้มีการแต่งตั้งให้เป็นรักษาการเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางเนาะท่านอาจารย์พระมหาศรีวรรณท่านพระครูสิริรัตนโสภิตนี่กันเนาะถ้าบ่ผิดนะถ้าผิดก็ขอกราบในเมตตาขอสุมาอภัยลงลืมนะอ่านชื่อเพิ่นบ่อยอยู่แต่ก็ลืมอยู่เป็นประจำต้องจดไว้แล้วทีหลังศรัทธาญาติโยมท่านก็คงจะมีภาระธุระนักหนาเป็นผู้อำนวยการผู้จัดการผู้อำนวยการโรงเรียนนะปริยัติธรรมสามัญนะของวัดพระแก้วดอนเต่าสุชาดารามตัวภาระหน้าที่หลายอย่างหลายประการก็ยังบ่พร้อมที่จะออกอากาศแต่ว่าวันหนึ่งที่ท่านอาจารย์พร้อมก็จะได้มาพบปะกับศรัทธาญาติโยมได้มาออกอากาศในช่วงเวลาเนี้ยนะ19 ถึง 20 นาฬิกาตอนนี้ก็อาตมาภาพก็จะรับหน้าที่ดูแลแทนไปก่อนแล้วกันเนาะศรัทธาก็มอบเวลาให้เปิ้นเพื่อจะให้ตั้งคณะสงฆ์ของจังหวัดลำปางได้ใช้พื้นที่สื่อตรงนี้ในการสื่อสารกับศรัทธาสาธุชนหรือว่าตั้งเจ้าคณะพระสังฆาธิการในปกครองของท่านต่อไปเอาศรัทธาญาติโยมมาพบปะกันวันนี้วันที่8นะวันพุธที่8เดือนเมษายน2569วันเวลาก็อย่างที่บอกไปเร็วมากศรัทธา เดือนเมษาสงกรานต์ก็ใกล้จะถึงแล้ววันนี้วันที่8แล้วเนาะอีกไม่กี่วันก็เมษาสงกรานต์วันที่13เนาะก็จะมาถึงแล้วจะสนุกสนานม่วนนั้นอย่างใดก็บ่แน่ใจแล้วปีนี้น้ำมันแปลงเอาศรัทธาพบปะกันวันนี้ก็ขอเจริญพรไปยังศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านในคลื่นสีขาวโดยติดตามรับฟังรายการพร้อมกันอยู่ในขณะนี้เวลานี้ปกติแล้วอาตมาก็จะปาศรัทธาอีป่อยแม่ไว้พระสวดมนต์ก่อนนำสารธรรมมาสนทนาอูจาวันนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะก่อนที่จะสนทนาอูจากันก็จะได้นำสารธรรมมาฝากมาแบ่งมาปันกับศรัทธาญาติโยมอีป่อยอีแม่ทั้งหลายบ่สังเขปนะไว้พระสวดมนต์กราบพระพร้อมกันกราบ1พุทโธเมนาโถกราบ2ธัมโมเมนาโถกราบ3สังโฆเมนาโถ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสัทธัมมะสารทิสัทธาเทวมนุษสานังพุทพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยัตถิทังจัตตาริปุริสายุขานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกะระนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติกราบพระพร้อมกันเนอะศรัทธาญาติโยม กราบหนึ่งพุทธังวารันตังสิรสานะมามิกราบสองธัมมังวารันตังสิรสานะมามิกราบสามสังฆังวรันตังสิรสานะมามิศรัทธาญาติโยมไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเย็นโดยการเรียบร้อยต่อไปก็จักได้นำสาระธรรมมาสนทนามาอูมาจากับศรัทธาญาติโยมตามเวลาที่ได้รับมอบหมายจากครูบาอาจารย์ให้ทำหน้าที่จัดรายการในวันนี้ตะคืนได้อูถึงเรื่องของพระอุปวานะเถระซึ่งเป็นพระผู้อุปถากอุปถัมภ์พระพุทธเจ้ารูปหนึ่งในช่วง20 พรรษาแรกซึ่งบ่มีภัยที่จะเป็นพุทธอุปถากประจำได้หมุนเวียนพัดเปลี่ยนกันเป็นพุทธอุปถากของพระพุทธเจ้า
จนเมื่อ20 พรรษาท่านพระอานนท์เถระเจ้าก็ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์และก็จากพระพุทธเจ้าให้ทำหน้าที่เป็นพุทธอุปถากแต่คืนได้อูถึงว่าพระอุปวนะเถระได้ยืนถวายการพัดถวายพัดพัดสมัยก่อนบ่มีพัดลมก่อนที่พระพุทธองค์จะปรินิพพานท่านอุปวานะก็ยังเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดได้ยืนถวายการพัดวีให้กับพระพุทธองค์ซึ่งการยืนของท่านนั้นบังเอิญว่าไปบังเทวดาความจริงก็คือยืนเทวรัศมีของท่านนั้นมันไปบังการมองเห็นของเทวดา เทวดาบาหันพระพุทธเจ้าก็เลยคิดนึกตำนี้ขึ้นในใจแต่ว่าบัดได้กล่าวออกมาเพราะเกรงกลัวในปารมีธรรมของพระเถระเจ้าพระอุปวานะเถระเทวดากลัวแต่พระพุทธองค์ทรงทราบก็เลยได้ตรัสว่าอุปวานะเธอจงถอยออกไปจากที่หน้าพระที่นั่งหน้าตั้งหน้าเฮานี้ไปยืนที่อื่นไป ทำให้พระอานนท์สงสัยว่าพระพุทธองค์ทำไมถึงได้ไล่พระอุปวานะออกไปพระอุปวานะเพิ่นก็ไม่ได้โกรธเป็นพระอรหันต์แต่พระอานนท์นี่ยังได้เป็นพระอรหันต์เตื้อเป็นพระโสดาบันยังบ่สามารถรู้วาระจิตของพระพุทธเจ้าได้สถาพระพุทธองค์ก็ทรงอธิบายว่าไปบังเทวดาหมื่นโลกธาตุที่ต้องการเข้าเฝ้าดูการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าเหมือนกันสถาก็เลยสืบเนื่องนอกจากเรื่องตะคืนก็บอกศรัทธาว่าถ้ามีโอกาสก็จะนำเรื่องโดยย่อของท่านพระอานนท์มาอุจาเล่าให้ศรัทธาฟังเพราะว่าเรื่องราวของพระอานนท์มีเยอะศรัทธาถ้าเป็นประวัติของเปิ้นตั้งแต่อดีตชาติก็ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าปุถุมุตตระซึ่งเปิ้นก็ได้เกิดเป็นพระอนุชาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปุถุมุตตระโดยศรัทธาเป็นพระอนุชาก่อนน้องต่างบรรดาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปุถุมุตตระประวัติของเปิ้นแล้วก็ได้ไปหันพุทธอุปถากเปิ้นจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าไปหาสงฆ์ก็บอกว่าไปหาพระสุมาณะพระสุมาณะเป็นผู้ติดดูแลพระพุทธเจ้าพระนามว่าปุถุมุตตระซึ่งพระสุมาณะนี่เปิ้นเหาะเหินเดินอากาศดำดินได้พอพระราชกุมารซึ่งพระอานนท์เกิดในชาตินั้นพระกุมารเข้าไปหาพระสุมาณะว่าอยากจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระสุมาณะก็เลยดำดินไปดำดินไปเพื่อจะไปรายงานต่อพระพุทธเจ้าว่าจะให้พระอนุชาเข้าเฝ้าก่อนซึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าทรงยินดีให้เข้าเฝ้าท่านพระสุมาณะก็ดำดินออกมาบอกให้ว่ารอก่อนแล้วก็ได้จัดตีนั่งให้ตีเบื้องนอกพระคันธกุฏีแล้วพระพุทธองค์ก็เสด็จมาประทับนั่งในที่อันสมควรแล้วพระอนุชาก็บอกว่าพระสุมาณะนี่เห็นที่จะเป็นที่โปรดปรานของพระองค์เป็นแน่แท้ก็ตอบว่าแน่นอนเป็นที่โปรดปรานเพราะว่าเป็นพุทธอุปถากที่หู้ใจดูแลได้เป็นอย่างดีแล้วก็พระกุมารก็ถามว่าโดยเหตุใดจึงจะสามารถเป็นพุทธอุปถากได้ในอนาคตเบื้องหน้าตั้งพระพุทธองค์ก็บอกว่าก็ฮือตานรักษาศีลปำเพ็ญยังปารมีต่างๆแล้วก็ตั้งปรารถนาไว้ที่จะเป็นพุทธอุปถากก็จะสมมโนรสสมจิตมุ่งมั่นปรารถนาท่านพอได้ทราบอย่างนั้นก็ได้นิมนต์พระพุทธเจ้าและเหล่าพระสงฆ์เป็นแสนรูปไปฉันแล้วก็ได้ฉันอยู่7 วัน
ได้ถวายผ้าเนื้อดีให้กับพระพุทธเจ้าและเหล่าพระสาวกทั้งหลายแล้วก็ตั้งความปรารถนาเป็นพุทธอุปถากสถาตั้งแต่นั้นมาเนาะแล้วก็มาในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะหรือว่าพระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ยนาสถาตั้นก็ได้เกิดมาแล้วก็เกิดมาเป็นสหชาติคือเกิดพร้อมกับพระพุทธเจ้านะสถาพระอานนท์นี่มีอยู่7ประการที่เกิดพร้อมกับการประสูติของพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าของเฮาก็ได้แก่มารดาของราหุลพระนางพิมพาแล้วก็พระอานนท์นายฉันนะอำมาตย์กาลุทายีอำมาตย์แล้วก็มากันดกะต้นมหาโพธิ์พฤกษ์ต้นสีมหาโพธิ์แล้วก็หม้อขุมทรัพย์ถึง4ขุมนี่ติเกิดพร้อมกับการประสูติของโพธิสัตว์เจ้าคือพระพุทธเจ้าของเฮาในการต่อมาในหม้อขุมทรัพย์ทั้ง4นั้นขุมทรัพย์หม้อหนึ่งมีขนาดคาวุธ1ขุมทรัพย์หม้อหนึ่งมีขนาดกึ่งโยชน์ขุมทรัพย์หม้อหนึ่งมีขนาด3คาวุธขุมทรัพย์หม้อหนึ่งมีขนาด1โยชน์โดยส่วนลึกจะลดที่สุดของแผ่นดินที่เกิดพร้อมกับพระพุทธเจ้าสหชาติ7นี้อัตถกถาผลแสดง2มิตินาสถาอันนี้ก็ก่อยว่ากันเวลาอื่นกันแล้วกันเนาะสำหรับพระอานนท์เถระเจ้านั้นสถาได้เมื่อตอนที่เปิ้นมาบวชเนาะก็ได้บวชพร้อมกับพระราชกุมารพระราชกุมารหลายพระองค์ซึ่งในราชสกุลของสากยะบ่มีไผบวชตามพระพุทธเจ้าพระอานนท์และก็เราผู้ออกบวชก็มีเจ้าชายอานนท์เราพระสหายมีเจ้าชายอนุรุทธะเป็นต้นได้บวชตามได้รับอนุญาตจากบรรดาบิดาให้บวชให้บวชตาม6องค์เรากษัตริย์6องค์เต่ากษัตริย์6องค์ด้วยกันที่บวชตามก็มีเจ้าชายอานนท์แล้วก็พัทธิยสักยะเจ้าชายอนุรุทธะเจ้าชายภักขุเจ้าชายกิมพิละแล้วก็เจ้าชายเตวทัตนี่บวชพร้อมกันสัตตา6องค์แล้วก็มีนายภูสามาลานายอุบาลีนี่เป็นผู้สามาลาตัดผม เป็นแผนกเสริมสวยได้ออกเสด็จประพาสพระราชอุทยานแล้วก็ไปถึงพรมแดนอนุปิยนิคมของพวกมัลละซึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่นั่นพร้อมโดยภิกษุเจ้าสักยะก็มีชื่อเสียงจำนวนมากเหล่ากษัตริย์สักยะทั้ง6องค์พร้อมตัดสั่งให้เหล่าเสนากลับไปแล้วท่านก็เปลื้องเครื่องประดับห่อโดยผ้าตัดเธอนายอุบาลีนำเครื่องประดับเหล่านี้ไปขายเลี้ยงชีพแต่นายอุบาลีผู้สามาลาการนี้รับเครื่องประดับแล้วก็คิดว่าพวกเจ้าสักยะนี่จิตใจโหดร้ายอาจจะคิดว่าเฮาให้พวกราชกุมารทั้งหลายออกบวชก็จะพึงฆ่าเฮาพวกสักยะกุมารเหล่านี้ยังบวชได้ฉะไหนเฮาจะบวชบ่ได้เล่าก็คิดว่าถ้าเอาทรัพย์นี้ไปขายไปเลี้ยงชีพกระเดียวหมู่กษัตริย์สักยะทั้งหลายจะหาว่าตัวเฮานี่ป่นเอาทรัพย์พระกุมารทั้งหลายนั่นไล่เพิ่นไปบวชหมู่นั่นก็จะทำร้ายเฮาก็เลยว่าในเมื่อกุมารสักยะยังบวชได้เฮาก็จะบวชก็ได้เข้าไปบวชเมื่อไปทูลขอบรรพชาอุปสมบทพวกสักยะกุมารทอดพระเนตรเห็นนายอุบาลีเดินมาจึงถามว่ากลับมายังเขาก็บอกว่าคิดว่าการกระทำให้ทราบพวกขยักกุมารนี้เหล่านั้นคงจะหันตัวนายอุบาลีก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่อนุปิยนิคมถวายบังคมและประทับนั่งกราบทูลว่าข้าพระเจ้าหม่อมฉันหานสักยะยังมีมานะความถือตัว
ก็เก้ากับผมก็อยากจะบวชนะแต่พระพุทธเจ้าก็หันว่าเจ้าสักยะนี่ยังมีถือตัวอยู่ก็เลยว่าเอาให้อุบาลีบวชก่อนพออุบาลีบวชก่อนนี้เจ้าสักยะที่บวชที่หลังจะต้องไหว้อุบาลีซะลดความถือเนื้อถือตัวลงไปเมื่อท่านได้บวชแล้วก็ได้ฟังธรรมพระอานนท์นี้ได้ฟังธรรมจากพระปุณณมันตานีบุตรนะก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาปฏิผลสถาแล้วต่อมาเนาะก็อยู่ได้หลายพรรษาก็มีเรื่องอย่างที่เคยบอกคือศรัทธาญาติโยมว่าเมื่อบวชแล้วในช่วงปฐมโพธิการหลังตรัสรู้แล้ว20 พรรษานั้นยังบ่มีภิกษุใดปฏิบัติรับใช้พระพุทธองค์เป็นประจำมีแต่ภิกษุเถระพัดเปลี่ยนเวียนวาระกันปฏิบัติทำหน้าที่เช่นพระนาคสมาระพระนาคิตะพระอุปวานะพระสาขตะและพระเมขียะเป็นต้นเปลี่ยนกันบางคราวก็พัดเปลี่ยนกันมีความบกพร่ององค์ที่ปฏิบัติอยู่ออกไปองค์ใหม่ยังบ่มาแทนก็มีทำให้พระพุทธองค์ต้องประทับอยู่ตามลำพังขาดคนปฏิบัติดูแลบางครั้งพระภิกษุผู้ปฏิบัติอุปถากพระพุทธเจ้าก็ดื้อดึงคัดรับสั่งของพระพุทธองค์ก็มีเช่นในครั้งหนึ่งเป็นวาระของพระนาคสมาระเถระท่านได้ตามเสด็จพระพุทธเจ้าไปต่างไก่พอถึงต่างสองแพร่ง2 แยกต่างแยกมีต่างแยกไปพระเถระกราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าขอพระองค์เสด็จไปทางนี้เถิดพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ก็บอกว่าอย่าเลยนาคสมาระไปแห่มตางจะดีกว่าก็นาคสมาระก็บอกว่าจะไปทางเนี้ยไม่ยอมเชื่อฟังพระดำรัสขอแยกทางกับพระพุทธองค์ทำท่าจะวางบาตรและจีวรของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พื้นดินพระพุทธองค์จึงตรัสว่านาคสมาระเธอจงส่งบาตรและจีวรมาให้ตถาคตเถิดเอาอันนี้ก็แก่ล้ำไปเนาะจะเอาบาตรและจีวรวางกับพื้นดินว่าอันนี้นี่บ่ฮู้ระเบียบบ่ฮู้ธรรมเนียมเนาะนาคสมาระเธอจงส่งบาตรและจีวรมาให้เฮาตถาคตเถิดพระนาคสมาระก็ถวายบาตรและจีวรแด่พระพุทธองค์แล้วก็แยกทางเดินไปตามที่ตนต้องการจะไปในบักไก่นักก็ถูกโจรทำร้ายจนศีรษะแตกแล้วก็แย่งชิงเอาบาตรและจีวรไปพระนาคสมาระก็โดนบุบโดนตีตอนที่แย่งกันนะศรัทธาญาติโยมหัวแตกนะเลือดอาบหน้าวิ่งกลับมาเฝ้าพระบรมศาสดากราบทูลเล่าเรื่องให้ทรงทราบว่าโดนโปนโจรเกิดบุบเอาบาตร พระพุทธองค์ก็จึงตรัสว่าอย่าเสียใจไปเลยนาคสมาระเฮาเองก็ห้ามเธอเพราะเหตุนี้นี่แหละพระพุทธองค์ได้รับความลำบากเพราะพระวรกายเพราะถูกปล่อยให้ประทับอยู่ตามลำพังหลายครั้งจึงมีพระดำรัสรับสั่งให้ภิกษุเลือกสรรภิกษุทำหน้าที่ปฏิบัติพระองค์เป็นประจำภิกษุทั้งหลายก็มีฉันทามติมอบหมายให้พระอานนท์เถระรับหน้าที่เป็นพุทธอุปถากตลอดกาลเป็นนิจโดยเห็นว่าท่านเป็นผู้มีสติปัญญาขยันอดทนรอบคอบและเป็นพระญาติใกล้ชิดของพระพุทธองค์และเป็นสหชาติโดยวศรัทธาญาติโยมจะทราบอัธยาศัยของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างดีพระเถระก็ทูลขอปอนก่อนที่จะรับหน้าที่เป็นพุทธอุปถากก็ทูลขอปอน8 ประการดังนี้8 ประการคือ 1. ขออย่าประทานจีวรอันประณีตแก่ข้าพระองค์ 2. ขออย่าประทานบิณฑบาตอันประณีตแก่ข้าพระองค์ 3. ขอได้โปรดอย่าให้ข้าพระองค์อยู่ในที่ประทับของพระองค์
4. ขอได้โปรดอย่าปาข้าพระองค์ไปในที่นิมนต์ 5. ขอพระองค์จงเสด็จไปสู่ที่นิมนต์ที่ข้าพระองค์รับไว้ 6. ขอให้ข้าพระองค์พาบริษัทที่มาจากแดนไก่เข้าเฝ้าพระองค์ใดในคณะที่มาถึงแล้ว ข้อ 7. ถ้าข้าพระองค์เกิดความสงสัยขึ้นเมื่อใดขอให้ข้าพระองค์เข้าเฝ้าทูลถามความสงสัยนั้นใดเมื่อนั้น 8. ถ้าพระองค์แสดงธรรมเทศนาเรื่องใดในที่ลับหลังข้าพระองค์ขอได้โปรดตรัสธรรมเทศนาเรื่องนั้นแก่ข้าพระองค์อีกครั้งหนึ่งศรัทธาญาติโยมพระพุทธเจ้าก็ถามคุณและโทษของปอน4ประการว่าทำไมถึงขอปอนเหล่านั้นพระบรมศาสดาก็ถามว่าขอปอนทูลขอปอนพระอานนท์เถระได้ตรัสถามถึงคุณและโทษของปอน8ประการว่าดูก่อนอานนท์เธอหันคุณและโทษอย่างใดจึงขอปอนอย่างนั้นอานนท์ก็บอกว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าข้าพระองค์บ่ได้รับหากบ่ได้รับปอนข้อที่1ข้อที่4ข้างต้นก็จะมีคนพูดติชินนินทาใดว่าพระอานนท์ปฏิบัติบำรุงอุปถากพระบรมศาสดาจึงได้ลาภสักการะมากมายอย่างนี้นี่1ถึง4นี่นะขอว่าจะบ่ฮื้อบาประทานจีวรอันประณีตบาทานอาหารบิณฑบาตอันประณีตนะบ่ฮื้อขอบาฮื้อพักในที่เดียวกันกับพระพุทธเจ้าแล้วก็ขอบาไปในที่นิมนต์กับพระพุทธเจ้าอันนี้ตัดเรื่องการจะถูกติฉินนินทาเรื่องลาภสักการะว่าท่านนี้อุปถากพระพุทธเจ้าหวังลาภสักการะนะซึ่งข้อเท็จจริงท่านบ่ได้หวังอย่างนั้นแล้วก็ถ้าบ่ได้รับพรข้อที่5ถึงที่7ก็จะมีคนพูดว่าพระอานนท์จะบำรุงอุปถากพระบรมศาสดาไปทำไมแม้กิจเพียงเท่านี้พระพุทธองค์ก็บ่ทรงอนุเคราะห์อันหนึ่งโดยเฉพาะถ้าข้าพระองค์บ่ได้รับพรข้อสุดท้ายหากมีผู้มาถามข้าพระองค์ว่าธรรมนี้พระพุทธองค์ทรงแสดงที่ไหนถ้าข้าพระองค์บ่ทรงทราบเขาก็จะตำหนิได้ว่าพระอานนท์ติดตามพระบรมศาสดาไปทุกหนทุกแห่งดุจเงาตามพระองค์แต่เหตุไฉนจึงบ่ฮู้แม้แต่เรื่องเพียงเท่านี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์จงเมตตาขอพระองค์จงเมตตาได้ให้ปอนทั้ง8ประการนี้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าข้าพระบรมศาสดาเมื่อได้สดับคำชี้แจงของพระอานนท์แล้วจึงประทานสาธุการพระราชทานอนุญาตให้ตามที่ขอทุกประการตั้งแต่นั้นมาท่านพระเถระก็ปฏิบัติหน้าที่บำรุงอุปถากพระพุทธองค์ตลอดมาตราบเท่าถึงเสด็จเข้าสู่ดับขันธ์ปรินิพพานพระเถระได้ปฏิบัติหน้าที่พุทธอุปถากโดยความอุตสาหะบ่ได้บกพร่องอีกทั้งมีความจงรักภักดีเป็นอย่างยิ่งแม้แต่ชีวิตของตนก็ยอมสละแทนพระพุทธองค์ได้อย่างเช่นในคราวที่พระเทวทัตยุยงพระเจ้าอาชาติศัตรูปล่อยช้างนาราคิรีโดยหวังจะให้ทำอันตรายแก่พระพุทธองค์ท่านก็คณะที่ท่านเสด็จออกบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ในคณะที่ช้างนาราคิรีวิ่งตรงเข้ามาพระพุทธองค์นั้นพระพุทธองค์นั้นพระอานนท์เถระผู้เปี่ยมด้วยความกตัญญูและจงรักภักดีได้ยอมมอบกายถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาได้ออกไปยืนขวางหน้าช้างไว้หวังจะให้ทำอันตรายตนแทนแต่พระพุทธองค์ได้ทรงแผ่เมตตาไปยังนางช้างนาราคีรีโดยอำนาจแห่งพระเมตตาบารมีทำให้ช้างส่างเมาหมดพยศลดความดุร้ายยอมมอบถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วลุกขึ้นเดินกลับไปเข้าสู่โรงช้างโดยอาการอันสงบพ
พระอานนท์เถระได้ปฏิบัติพระพุทธองค์อย่างใกล้ชิดบ่ได้ประมาทพลาดพลั้งได้ฟังธรรมเทศนาทั้งที่ทรงแสดงแก่ตนและผู้อื่นทั้งที่แสดงต่อหน้าและรับหลังอีกทั้งท่านเป็นผู้มีสติปัญญาทรงจำไว้ได้มากจึงได้เป็นผู้ฉลาดในการแสดงธรรมพระบรมศาสดาทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งปวงถึง5ประการคือเป็นพระหูสูตรมีเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีคติเป็นผู้มีความเพียรและเป็นพุทธอุปถากแล้วตอนปฐมสังฆายนาท่านก็ได้รับมอบหมายนะคือเป็นผู้ที่นำพระสุตตันตปิฎกนะพระอภิธรรมปิฎกมาแจ้งแก่สงฆ์มาบอกแก่สงฆ์เป็นผู้สังฆายนาธรรมนะสถาต่อมาเมื่อพระพุทธองค์ทรงปรินิพพานนั้นท่านพระอานนท์ก็ได้โศกเศร้าร้องไห้เพราะเป็นอย่างเป็นโศกาอาดุลดังติเพลงที่เพลินพรมแดนได้แต่งโอ้หม่อนเนาะสถาสถาวันนี้พอเวลาแล้วก็คงจะเอาไว้ต่อนะในคราวอื่นๆก็แล้วกันอันนี้เวลาหมดเวลาฉะนั้นก็จะขอยุดสำหรับการนำเสนอสาระธรรมเพียงเท่านี้จะเปิดสายให้ศรัทธาญาติโยมได้โคเข้ามาแต่ก่อนจะเปิดสายแจ้งให้ทราบสำหรับศรัทธาพี่น้องตังสีหมดเกล้าแล้วก็หนองยางเนอะพรุ่งนี้เจอกันสีหมดเกล้าหนองยางพรุ่งนี้เช้าเจอกันแล้วก็วันพรุ่งนี้โยมแม่หมื่นเนาะแม่ยายหมื่นจากบ้านแม่หวกแม่หวกก็ข้าจะได้มาแอวหาจะได้มาเยี่ยมมาถวายปัจจัยร่วมบุญในโครงการรดน้ำดำหัวครูบาอาจารย์และสร้างสำนักงานของสถานีวิทยุ 106.50 เมกะเฮิรตซ์ในวันพรุ่งนี้แล้วก็วันที่10นะวันฮือวันนี้วันที่8พรุ่งนี้ก็วันฮือก็จะเดินทางไปวันเสาร์เนาะวันที่10นี่ตรงกับวันศุกร์เลยนี่เดินทางไปวัดโสภณารามห้วยงูในไปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหัวใจพระธาตุที่วัดห้วยงูในสถาก็ศรัทธาพี่น้องต่างเมืองฝางปะกันพุ่นเนอะปะกันที่วัดห้วยงูในวัดโสภณารามวันที่21ปะกันที่วัดไฟเห็นเนอะศรัทธาญาติโยมกาลวะรดน้ำดำหัวส่งน้ำประจำปีครูบาเจ้าพระอภัยสารทะสังฆปาโมกองค์แรกของล้านนาเนาะศรัทธาเปิดสาย0808844173 0808844173เนอะโทรมาหากันได้เลย2 ทุ่มถึง4 ทุ่มวันนี้ท่านอาจารย์ใหญ่พระมหานพดลสุวรรณเมธีจะได้มาพบปะกับศรัทธาอีป่ออีแม่ตามเดิมเนอะตอนนี้ไปก็คงจะเป็นประจำแล้วนะบ่ได้หนีละไปไหน มีสถานีของตัวเองแล้วเนาะท่านอาจารย์จะได้พบปะกับสถานตั้งคลื่นสีขาวตัว0808844173 โทรมาแล้วเจริญปอนแม่ย่าศีลวันบ้านห้องกอกแม่ย่ามาได้นี่ก็มาได้ไปจะไปห้วยงูในอีแม่ย่าจะไปด้วยนะไปแม่จะพาพระออกคำเนี่ยโอ้แหละมาแหวกบอกเรากลับไปหมดต้องงานไปเวลาอื่นนี่เนาะถ้าวันนั้นจะออกเจ้าอีแม่แหวเนี่ยได้ออกตีตี4ตี4เดี๋ยวจะหาทางไปเวลาอื่นเนาะเดี๋ยวอาจจะให้เบิ่มไปก็ได้มาเอาก่อนนะแม่จะพาไปเพราะนอนที่เขาเทที่จะของมาไว้ให้แม่เนี่ยจะได้ป่ะนะเจ้าได้แม่มาคอยขอเจ้าจ้า
เหมือนมาเอาบอกถ้าวันไกลๆนั่นมาเอาหมองเอาอย่างบอก ได้กะวันนี้วันไหน เช้าห้า จะวันฮะอ๋อเช้าห้ากะจ้า ไกลวันเช้าจะเอานอกแกอย่างไปประดับก็ เอากะเอาอยู่ เปล่ากับพี่ เจ้าได้จ้าเดี๋ยวจะลักไปสักวันเนอะอยากกินเป้าเจ้าสาธุนะแม่ เจ้าแม่ยานพร้อมลงทานอร่อยนะ อ๋อลงทานก๋วยเตี๋ยวเจ้าได้กะลงทานเนี่ยมันได้ประกาศคำเตือน แม่หมอไม่ได้อยู่เอาสำหรับเอาอย่างนั้นเอา ดีละเจ้าสาธุนายานาบุญรักษาเนอะ เจ้านี่สบายทักว่า เก่งเนาะแม่ฟองจันทร์พี่น้องดอยหลอพี่น้องอันไหน ขอพระสาเจ้าฟังอยู่เจ้า ฟังอยู่เนาะดอยหลอวันนี้ฟังชัดเจนดีก้า เจ้าชัดเจนดีเจ้า ดีแล้ว เจ้าเป็นกำลังใจด้วยเจ้า ขอบคุณเด้อคุณยายแก้ววันนี้หันเดินหกขาอยู่อ่ะ หันเดินหกขาอยู่ฮัลโหลเสียงบ่ได้ยินกันไหมอ่ะอย่าได้ยินเสียงเฮาได้ยินเสียงอย่าจะได้ยินเสียงเฮาหรือไม่รู้นี่ฮัลโหลแล้วเอ้าสัตว์ตุมันได้ยินไหมได้ยินกันได้ยินไม่ยามได้ยินปิดก่อนอย่างว่ามันได้ยินไม่รู้สิเนาะแม่บัวลอยสายเขียวโยมแม่ว่าอย่างใดแม่บัวลอยสายเขียวแม่บัวลอยสายเขียวโทรมาบัดตันฮับสกรรมโทรมาแถมใหม่เนอะแม่บัวลอยสายเขียวโทรมาแถมใหม่0808844173 0808844173เจริญปอนอย่าว่าได้เจ้าจ้ามีคนมาหาทำบุญใกล้แม่ดอกผักแม่นี่ประกาศเลยแม่นี่ละอีตายศเจ้า100 บาทแล้วก็แม่ยาคูปานีตะวันคอย100 บาทเจ้าบาทได้เลยค่ะถ้าจะเอาอะไรก็ได้นะเจ้าได้เลยเนาะเจ้าซื้อปูนก็ได้ค่ะเอาซื้อไม่จะชงไปเอาหรอกเอาซื้อปูนได้อยู่กันเจ้าได้อยู่โม่ละค่ะอย่างได้ไม่ต้องไปหาที่หายแม่หามด้วยแม่มาท่องทุ่งด้วยมาจองก็ชี้ด้วยจ้าถูกเลยเดี๋ยวนี้เทปื้นห้องครัวแล้วอะไรอ่ะเจ้าว่าละดีอิดปัดโตกะเทแต่6 คิวต่อวันอ่ะดีว่ามีคนช่วยหลายคนเจ้าอิดปรับดินเพราะมันสูงเนาะเอาดินใส่แฮมแล้วก็เทแฮมเจ้าอิดกะเทนี่แต่ว่านี่เสียงหมื่นกะปูนเสียงหมื่นปลายกะคนแฮมวันนี้ยังแล้วเทหลอบข้างสัตว์ตัวไหนนะบุญรักษาเนอะเจ้าหันเจ้าชื่ออย่างกับชื่อเด้อเจ้าอย่าเจ้าสาธุเจริญปอนแม่ย่านั่งแม่ฟังอยู่เนอะฟังอยู่เลยจ้าชัดเจนดีขนาดผู้ชอยผู้กรรมดีเถอะโอ้ดีขอบคุณหลายๆสถานีตั้งปุ้นของคุณโยมดารุณีเนาะเจ้าขอบคุณไม่อยากจะแวะมาหาเนอะวันใดนี่วันฮือเนาะเจ้าวันฮือเจ้าวันฮือโทรมาหาแม่เด้อเจ้ามาถึงแม่สวยก็จะโทรบอกเจ้าสาธุค่ะสาธุ วันนี้แม่ย่าผงเทพประสานโทรมาแม่ย่าผงเทพประสานโทรมาว่าอาจารย์จะมาแวะก่อนแวะอยู่เนี่ยเจริญพรปิดวิทยุก่อนเจ้าฟังอยู่เจ้าตั้งใจนี่
อีแม่นเบาวิทยุก่อนเบาวิทยุก่อนเดี๋ยวก็เก่าเอายังปอป้อนแหละแม่ขจารย์ดีกะแม่ขจารย์เนาะแม่ขจารย์นี่ฮู้จักแม่จิรพันธ์อยู่กะแม่จิรพันธ์แม่แดงอ่ะแม่แดงแม่จิรพันธ์โมปอนี่ฮู้จักเหรอแม่แดงครับ แม่แดงชื่อเพิ่นแม่แดงอีกฮู้จักกับฮู้จักก็เป็นยังถามได้ไก่บ้านมาชนอยู่ไหนมั้งผมถามว่าบ้านเขาก็จำได้เจ้าอันนี้แม่เจ้าอันฟังได้3 ปียังได้โทรกันเตือนนึงดีแล้วบุญรักษาเด้อแม่เด้อเจ้าที่โทรไปขึ้นดึงกันได้วันนี้ตันแล้วสาธุเจ้าสาธุเจ้าบุญรักษาปันกันคนนิดคนหน่อยแม่ถนอมนามวงแม่ถนอมนามวงนะโทรมาแหมไหมแม่ถนอมนามวงมีคนหอมเพิ่มก้านี่ฮะมีคนร่วมบุญเพิ่มเหรอฮัลโหลกราบนมัสการเจ้าค่ะท่านจ้าวันนี้มีแม่เหรียญทาคำมาบ้านสันหลวงร่วมทำบุญสถานี100 บาทนะเจ้าค่ะจ้าแม่ไม่รู้ท่านขายของเข้าบ้านหรือยังวันนี้ไปวันนี้เราแม่ไปทำงานบ้านสันค่ะแกก็ไปบ้านสันเหรอไกลเลยน่ะนี่ทำงานไม่ได้ว่างเลยค่ะอาจารย์ตั้งแต่ใกล้สิ้นเดือนยังไม่ว่างเลยไปนั่นแหละค่ะท่านเยอะเนาะต้องดูแลตัวเองด้วยนะบำรุงร่างกายด้วยนะเจ้าค่ะท่านกราบขอบพระคุณถวายกำลังใจนะเจ้าค่ะฟังชัดเจนเจ้าค่ะสาธุค่ะสาธุเจ้าค่ะท่านนมัสการเจ้าค่ะศรัทธาญาติโยมเวลาหมดเวลาตอนนี้ศรัทธาญาติโยมเตรียมตัวรอพบกับท่านอาจารย์ใหญ่พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือผอ.สถานีวิทยุ 106.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนาคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาวัดบรรพตสถิตจะเข้ารายการต่อจากนี้ศรัทธาล้อปังรอพบปะเพิ่นเด้อเอาละสำหรับอาตมาภาพวันนี้ขอนำรายการจากศรัทธาไปก่อนโดยเวลาเพียงเท่านี้ขอความสุขความสัสดีจงมีแก่ศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านจัตตาโรธัมมาวะทันติอายุวันโนสุขังภะลังขอเชิญร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่กับก้าวสำคัญของการเผยแพร่ธรรมะสู่ชุมชนสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาวัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปางได้จัดตั้งสถานีวิทยุคลื่น FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ณวัดบรรพตสถิตตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเพื่อเป็นกระบอกเสียงแห่งธรรมข่าวสารงานบุญและสนับสนุนกิจการคณะสงฆ์มาตั้งแต่วันที่1 มีนาคม 2569 บัดนี้ถึงเวลาอันเป็นมงคลขอเชิญร่วมงานทำบุญเปิดสถานีวิทยุวัดบรรพตสถิตและพิธีสามีจิกรรมสุมาคารวะสะเกล้าดำหัวครูบาอาจารย์พระนักเผยแผ่เครือข่ายคลื่นสีขาวประจำปี 2569 พบกันในวันเสาร์ที่ 25 เมษายน 2569 นี้เวลา 8 นาฬิกาประกอบพิธีสวดถอนตามโบราณประเพณี 9 นาฬิกา 30 นาทีร่วมฟังเวทีเสวนาธรรมพระสงฆ์กับการสื่อสารเล่าขานวิทยุท้องถิ่น 10 นาฬิกา 30 นาทีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาเพื่อความเป็นสิริมงคล 11 นาฬิกา 29 นาทีพิธีเปิดป้ายสถานีวัดบรรพตสถิตอย่างเป็นทางการ 12 นาฬิกาอิ่มบุญอิ่มต้องกับโปรงทานอาหารเลิศรสจากญาติธรรม 13 นาฬิการ่วมพิธีสามีจิกรรมสะเกล้าดำหัวพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พระนักเผยแผ่จำนวน 50 รูป 14 นาฬิกาพิเศษกิจกรรมจับสลากมอบของขวัญรางวัลแทนใจให้แก่ญาติโยมขอเชิญคณะศรัทธาท่านผู้ฟังร่วมเป็นเจ้าภาพปัจจัยถวายพระสงฆ์50 รูปละ 1,500 บาทหรือตามเจตนาศรัทธา
บริจาคได้ตีธนาคารกรุงไทยสาขาลำปางชื่อบัญชีกองทุนสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวัดบรรพตสถิตเลขที่บัญชี503-3-15564-4สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร086-586-7540หรือ098-005-2515 เมษายนนี้เฮามาห่วมสะเกราดำหัวร่วมสืบสารประเวณีปีใหม่เมืองณวัดบรรพตสถิตลำปางคลื่น106.50 เมกะเฮิรตซ์จากที่สูงเรียก1669กระดูกหักเรียก1669บาดเจ็บกระดูกสันหลังเรียก1669ไฟฟ้าช็อตเรียก1669ไฟไหม้น้ำร้อนลวกอย่างรุนแรงเรียก1669จมน้ำเรียก1669ถูกยิงเรียก1669ถูกแทงเรียก1669อุบัติเหตุจราจรเรียก1669ช็อกหมดสติเรียก1669ปวดท้องกล้าฉุกเฉินมีน้ำเดินตกเลือดเรียก1669เจ็บป่วยฉุกเฉินและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุเรียก1669รวดเร็วปลอดภัยมีประสิทธิภาพบริการ 24 ชั่วโมงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร086-586-7540หรือ098-005-2515 เมษายนนี้เฮามาห่วมสะเกราดำหัวร่วมสืบสารประเวณีปีใหม่เมืองณวัดบรรพตสถิตลำปางคลื่น106.50 เมกะเฮิรตซ์ร่วมสืบสารชวนให้คิดอนิจจังทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรังย่อมผุพังตามกาลเวลาจะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกาอย่าได้หวังดังปรารถนาองค์พระพุทธาท่านตรัสสอนไว้เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชราแก่อาคราวแก่สมปัญญาทั่วภารามีถมไปจึ
พทุกข์ย่อมเวียนวนมีพ้นใครๆสัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจเกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้นใครหลงคิดหลงติดอัตตาว่าใจแจ้งกมลแม้นใครปลงได้คงสุขล้นชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวาแต่กุศลผลกรรมทำมาย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุนส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญสุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณได้ก่อทำมาหลงติดอัตตาว่าใจแจ้งกมลแม้นใครปลงได้คงสุขล้นชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวาแต่กุศลผลกรรมทำมาย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุนส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญสุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณได้ก่อทำมาดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัว
น้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีบูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ฟังเทศน์ฟังธรรมบ่อยๆกิเลสไม่ค่อยคลายล้นเพราะว่าอินทรีย์เป็นที่ทำกันนะฟังเทศน์ฟังธรรมบ่อยๆไม่ค่อยคลายล้นเพราะว่าอินทรีย์ ขอเชิญร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่กับก้าวสำคัญของการเผยแพร่ธรรมะสู่ชุมชน สถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา วัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปาง ได้จะตั้งสถานีวิทยุคลื่น FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ ณ วัดบรรพตสถิตตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เพื่อเป็นกระบอกเสียงแห่งธรรมข่าวสารงานบุญและสนับสนุนกิจการคณะสงฆ์มาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2569 บัดนี้ถึงเวลาอันเป็นมงคล ขอเชิญร่วมงานทำบุญเปิดสถานีวิทยุวัดบรรพตสถิตและพิธีสามีจิกรรมสุมาคารวะสะเกล้าดำหัวครูบาอาจารย์พระนักเผยแผ่เครือข่ายคลื่นสีขาวประจำปี 2569 พบกันในวันเสาร์ที่ 25 เมษายน 2569 นี้เวลา 8 นาฬิกาประกอบพิธีสวดถอนตามโบราณประเพณี 9 นาฬิกา 30 นาทีร่วมฟังเวทีเสวนาธรรมพระสงฆ์กับการสื่อสารเล่าขานวิทยุท้องถิ่น 10 นาฬิกา 30 นาทีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาเพื่อความเป็นสิริมงคล 11 นาฬิกา 29 นาทีพิธีเปิดป้ายสถานีวัดบรรพตสถิตอย่างเป็นทางการ 12 นาฬิกาอิ่มบุญอิ่มต้องกับโรงทานอาหารเลิศรสจากญาติธรรม 13 นาฬิการ่วมพิธีสามีจิกรรมสะเกล้าดำหัวพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พระนักเผยแผ่จำนวน 50 รูป 14 นาฬิกาพิเศษกิจกรรมจับสลากมอบของขวัญรางวัลแทนใจให้แก่ญาติโยมขอเชิญคณะศรัทธาท่านผู้ฟังร่วมเป็นเจ้าภาพปัจจัยถวายพระสงฆ์ 50 รูปรูปละ 1,500 บาทหรือตามเจตนาศรัทธาบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาลำปางชื่อบัญชีกองทุนสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวัดบรรพตสถิตเลขที่บัญชี 503-3-15564-4 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 086-586-7540 หรือ 098-005-2515 เมษายนนี้เฮามาห่วมสะเกล้าดำหัวร่วมสืบสารประเวณีปีใหม่เมืองณวัดบรรพตสถิตลำปางคลื่น 106.50 เมกะเฮิรตซ์
นะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายนี่ก็เปิดเทศเสียงดูก่อนโอเคเสียงน่าจะเสถียรละเสียงน่าจะเสถียรพองละเนาะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเอาละก็ได้เวลาที่เราจะอู้กันเป็นกิจลักษณะละนะตะกี้รอสัญญาณมันดีมันเสถียรเนาะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายแม้เมื่อกี้วันก็เป็นเทศกาลสงกรานต์แต่อย่างไรก็ดีเนาะเราอาจจะทุกอย่างตีเปิ่นบอกว่าทุกอย่างไม่เหมือนเดิมมันน่าจะตอบโจทย์ในสถานการณ์ช่วงนี้ได้ดีถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ช่วงตอนนี้เขาก็กำลังคึกคลื่นนะเพื่อจะเตรียมตัวเตรียมการในการต้อนรับปีใหม่ไทยนะสงกรานต์แต่ปีนี้ก็เนื่องด้วยสถานการณ์น้ำมันกับแพงคนทั้งหลายก็ต้องเซฟตัวเก่าเนาะจะไปที่ไหนอย่างไรนี่ก็ต้องระมัดระวังในการต้องเซฟตัวเก่าอย่างนั้นพอก็อากาศร้อนและหมอกควันกันนักนี่นะก็น่าเห็นใจคนที่มีวงจรในการดำรงชีวิตผูกพันกับเทศกาลเหล่านี้เนาะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายว่าเป็นป่อกล้าป่อขายหลายๆอย่างเนาะตีลงทุนลงแรงไปนักนะบางทีตีท่องเที่ยวกระทบถึงวัดถึงวาพุ่นนะศรัทธาอย่างวันออกข่าววันนี้หลวงพ่อพระพยอมแห่งวัดสวนแก้วปกติเพิ่นก็ดูแลคนเป็นหลายร้อยนะหลายร้อยคนตีประจำแล้วก็ตีจอนมาแฮมปุ่นอ่ะมาเป็นพันนะคนที่เดือดร้อนเมื่อวานหลวงพ่อพระพยอมเนี่ยก็มีเมตตาในการที่หับอุปถาหับสงเคราะห์ผู้อยากไร่ต่างๆแต่ก่อนในบ่มีปัญหาเนาะศรัทธาญาติโยมก็คือโยมที่เป็นพอมีเขามีของมีพักมีไม่เนี่ยเปิ่นก็มากันมาเอามาส่งถึงวัดนะเห็นหลวงพ่อมีเมตตาทำไมเปิ่นมาส่งถึงวัดเพราะว่าน้ำมันก็บ่แพงนะแต่บัดเดียวนี่เปิ่นให้หลวงพ่อไปฮับเองไปฮับแล้วก็เนื่องด้วยน้ำมันนักนี่แหละน้ำมันแพงนี่แหละวัดก็บ่สามารถจะบางทีนี่มันบ่ใจว่าไปจุดเดียวเนาะศรัทธาญาติโยมบางทีได้หันน้อยนี้น้อยหันน้อยนี้น้อยนะบางทีมันก็บ่คุ้มในเรื่องของการขนส่งการน้ำมันนะเดือนหนึ่งก็เป็นตีปกติเนี่ย5 ล้านถึง9 ล้านที่เพิ่นมีภาระใจจ่ายในการสงเคราะห์สังคมนี่นะศรัทธาสาธุชนนี่หรือยังกระทบแม้กระทั่งผู้ที่มีบทบาทในการทำงานเพื่อสังคมแม้กระทั่งที่เขาจะไปทำบุญสุนทานเนาะวันก่อนก็ได้มีโอกาสได้พบปะกับท่านอาจารย์พระครูพิธานนพกิจรองจากคณะอำเภอก่อขานะเจ้าอาวาสวัดพระธาตุลำปางหลวงเปิ่นกับปารบเหมือนกันก็เลยเปิ่นว่าเป็นจะได้พ่องอาจารย์นะน้ำมันแพงจะได้คนมาหน่อยปกติสงกรานต์เนาะคนเราทั้งหลายพระธาตุลำปางหลวงนี่นะไปไหว้สาชะตาปีเกิดและไปสร้างบารมีปรากฏว่าปีนี้นี่คนน้อยมากและกระทบวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวมันก็ช่วยเหลือเกื้อกูลศรัทธาที่บ้านไกลชุมชนที่ไกลได้ขาย
สินค้าของชุมชนนะตลาดของชุมชนทุกอย่างไม่เหมือนเดิมหรอสถานหรอ พอเขาได้ยินกับนี่ป๊อบเขาก็จะได้ทำใจได้เข้าใจได้ว่าปีที่แล้วปีนี้อาจจะไม่เหมือนปีที่แล้วเดือนนี้อาจจะไม่เหมือนเดือนที่แล้วเขาก็ต้องปรับอย่างอาตมาภาพได้เป็นผู้บริหารที่วิเลยสงฆ์นครลำปางปกติเจ้าหน้าที่ก็ไปญะการพอน้ำมันแปลงน้ำมันบะหมี่ของครูบาอาจารย์ทางผู้บริหารระดับสูงเปิดก็กำหนดนโยบายว่าปรับวิธีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ทำงานที่บ้านพ่องสลับเวรกันไปพ่องเนี่ยไม่เหมือนเดือนที่แล้วนะเดือนนี้วิธีการทำงานก็ไม่เหมือนเดือนที่แล้วนั่นหรือยังสาธุชนทั้งหลายที่นี่ขยับมาเชิงสัจธรรมของเฮานะสุขภาพของเฮาเองเมื่อวันนี้อาจจะไม่เหมือนเมื่อวานนี้อาทิตย์นี้อาจจะไม่เหมือนอาทิตย์ที่แล้วเดือนนี้อาจจะไม่เหมือนเดือนที่แล้วปีนี้อาจจะไม่เหมือนปีที่แล้วเขาจะชอบหรือบ่ชอบจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจธรรมชาติมักจะมีวัฏจักรความเป็นมาเป็นไปอย่างนี้สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสทำสอนทำก็ข้อเนี้ยเป็นด่านแรกนะใครจะถึงใครจะอยู่ในแดนของอริยะหรือในเขตของโลกิยะเส้นแบ่งอยู่นี่แหละเขาเรียกว่าไตรลักษณ์นี่แหละถ้าเห็นความเป็นไปเห็นไตรลักษณ์มันจะเห็นด้วยตาเนื้อนะเห็นด้วยตาในปัญญาญาณรู้เห็นรู้แจ้งเห็นสัจธรรมนี่แหละเป็นปฐมบทแห่งจิตของเฮาที่ใสสะอาดเป็นจิตที่ปราศจากการเข้าไปยึดถือว่าเราเขาถึงวันนี้เฮามักจะมีเราเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์บอกว่าไกลหรือไกลปัจจุบันอนาคตอดีตมักจะมีเราได้ยินเราชอบนะฮะก็เราไม่ชอบมันจะมีเฮาเข้าไปในสนามสัจธรรมนั้นแต่ถ้าวันใดถ้าเราพัฒนาปัญญาญาณของเราจนไม่มีเราเข้าไปเป็นหุ้นส่วนของปรากฏการณ์นั้นๆหมายความว่าไม่มีชอบไม่มีชังมีแต่เข้าใจถึงเหตุปัจจัยความเป็นไปของสรรพสิ่งนั่นแหละเราจะเริ่มไม่มีชอบไม่มีชังในสนามเขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทวงจรแห่งความทุกข์นะนี่สำคัญนะอวิชชาตเววะอเสสะวิลาคะนิโรโธแน่วงจรแห่งความดับทุกข์นะเพราะการรู้นะการดับแห่งอวิชชานะก็คือวิชชามันเกิดนั่นนะพอวิชชาเกิดปัญญาญาณเกิดอวิชชาความหลงมันกระดับนี่แหละมันเป็นวงจรแบบนี้นะสาธุชนทั้งหลาย
มันเป็นเขตแบ่งปฐมสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้บทนี้แหละที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรที่พระพุทธเจ้าเปล่งอุทานว่าอัญญาสิวัตโพโกณทัญโยโกณทัญญะเธอได้รู้แล้วอัญญาสิวัตโพโกณทัญโยที่พระพุทธเจ้าได้เปล่งอุทานคำนี้ขึ้นมาเพราะเห็นสภาวะจิตของพระอัญญาโกณทัญญะเนี่ยท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงหลังจากฟังยังกินจิสมุทัยธรรมังนี่เนี่ยคำนี้สิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมังสิ่งนั้นก็มีการดับนี่เห็นการเกิดดับเห็นความเป็นไปของสภาวะทั้งรูปทั้งน้ำนี่แหละทั้งภายในภายนอกอย่างเขาหันถึงวันนี้ก็เห็นเข้าใจแต่ไม่ใช่เราเห็นดังนั้นฝึกธรรมะเนี่ยถ้าเขาฝึกสายโลกุตละสายอริยะเขาก็ต้องฝึกเส้นนี่แหละฝึกอย่างนี้แหละไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวตนเป็นสภาวะเป็นอาการตามความเป็นจริงอย่างนั้นมีการเกิดมีการดับตามเหตุตามปัจจัยนี่แหละหว่านเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ให้มันเปลี่ยนแปลงสภาวะคุณสมบัติทางจิตให้ได้จากเดิมอาจจะเราเข้าไปก้าวก่ายแบบเข้มข้นเขาเรียกว่าตัณหาอาทิตย์ที่แล้วก็เรื่องเนี้ยเรื่องวิธีการคัดเกลาจากปุถุชนก็ยกระดับเป็นกัลยาณชนมันวิวัฒนาการเปลี่ยนไปจิตเขาก็เหมือนกันถ้าถึงวัตถุเราสามารถน้อมมาเปรียบเทียบได้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายอย่างเช่นมะม่วงมะปรางลิ้นจี่อย่างพวกเนี้ยข้างแรกมันเปรี้ยวแต่พอมันพัฒนาไปจากอ่อนเป็นแก่จากแก่เป็นสุกเปลี่ยนไปอย่างนี้นะมันจะเปลี่ยนทางกายภาพอย่างเดียวเปลี่ยนไปทางรสชาติด้วยจากเปรี้ยวเริ่มเปรี้ยวน้อยเริ่มหวานพอสุกงอมกลายเป็นหวานผลไม้บางชนิดเริ่มที่ฝาดนะถ้าดิบนี่ฝาดพอสุกหวานอย่างกล้วยเนี่ยนี่อยากเปรียบเทียบว่าการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงรสอาการที่ปรากฏของจิตรสที่จิตได้รับเขาเรียกว่าวิถีนะวิถีจิตนะมันก็จะเปลี่ยนไปอาการที่ปรากฏรสที่สัมผัสของอาการของจิตนั้นจากเดิมไม่ว่าทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจะมีชอบมีชังมีเรามีเขาหงุดหงิดไปหมดนะอย่างถึงวันเนี่ยเขาก็ยังทุกข์เพราะเราทุกข์ไงเพราะเราเป็นทุกเหตุการณ์ทุกอะไรเรานะก็ไม่เสียหายอะไรเพราะเราต้องยอมรับว่านี่เป็นวิถีของปุถุชนก็มักจะมีวงจรแห่งดวงจิตอย่างนี้แต่เราอยากอยู่เหนือโลกเราก็ต้องมีพัฒนาให้จิตมันมีมุมมองทวนกระแสไม่ใช่ตามกระแสจากเดิมที่เราเนี่ยสมมติยกตัวอย่างนะเรื่องการสงครามเรื่องอะไรพวกนี้
บางทีเราก็หงุดหงิดไงทั้งที่ไกลจากตัวเรามากหมายความว่าระยะทางนะแต่เหตุการณ์จริงๆมันผ่านตาผ่านหูก็ใกล้นั่นแหละแต่ว่าระยะเหตุการณ์ที่เขาสู้รบกันมันไกลแต่เราก็อดที่ไม่ได้ที่จะเราเนี่ยนี่เราเห็นหรือยังเราถูกกระทบมันก็เลยเครียดนะนี่เป็นวงจรของปุถุชนรสชาติมันจะออกอย่างนี้อาการที่ปรากฏก็อย่างนี้ เหมือนมะม่วงดิบอะไรมันดิบมันก็จะมีอีกรสหนึ่งแต่สภาวะที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เปลี่ยนรสอย่างเดียวเปลี่ยนสีด้วยนะมะม่วงบางทีจากเขียวกลายเป็นสีเหลืองบางทีผลไม้บางอย่างอาการสุกแล้วอาจจะออกโทนแดงนี่เป็นต้นนี่ก็อยากให้เราทั้งหลายได้รู้ว่าเราสามารถพัฒนาได้ให้มันอยู่ภายใต้กระแสแห่งโลกิยะกระแสแห่งโลกหรือให้มันอยู่เหนือโลกนะที่มันเป็นไปอยู่เราก็ไม่มีอิทธิพลตัวเราแต่เราก็เพียงสักว่ารู้ตื่นเบิกบานวันนี้ก็ได้ปรารภสิ่งเหล่านี้เนื่องจากว่ามันมีเหตุการณ์มากมายนะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่มันกระทบกระแทกมาสู่เราบางคนก็ทุกข์น้อยนะเหตุการณ์บางคนก็ทุกข์มากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับในรอบตัวเราบางทีมันบรอบอ่ะบางทีมันเกิดที่อื่นป่ะนะแต่มันมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเพราะมีเครื่องมือสื่อสารมาทางโทรศัพท์มันทำให้กระทบต่อเรามีชอบมีชังมีชอบมีชังวันนี้ธรรมะที่อยากจะสื่อสารธรรมะแบบลึกๆหน่อยเนาะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเพราะบางทีเราก็ลืมไงลืมบางทีเหตุการณ์มันบันนาจะความดันขึ้นมันน่าจะงุดงิดนี่นะมันเหมือนเป็นชกมวยพุ่นน่ะบนเวทีพุ่นน่ะบางทีคนนักมวยมันเป็นอย่างซักอย่างคนเชียร์มวยช็อกเพราะมันรุ่นเกิน รุ่นเกินบางคนเป็นตีมวยเป็นเจ็บแต่ร่างกายนะแต่คนดูมวยเล่นการพนันตุกใจคนที่ก้านนะคนที่ใส่พนันและแพ้เห็นไหมเหตุการณ์เดียวกันถ้าเราบริหารจัดการไม่ดีบางทีเรานั่นแหละเป็นผู้เสียหายเรานั่นแหละเป็นผู้ทุกข์ถ้าเราบริหารจัดการดีทุกเรื่องเราจะปลอดภัยทั้งที่ใกล้ตัวและไม่ใกล้ตัวนี่สำคัญนะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายแต่ต้องฝึกบ่อยๆเนอะจะไปปล่อยปะละเลยในการฝึกทุกครั้งทุกวันมันจะมีกระแสเรื่องพวกนี้เพราะเราหนีไม่พ้นที่มันมีตัวเชื่อมคือตาไปเชื่อมกับรูปหูไปเชื่อมกับเสียงจมูกไปเชื่อมกับกลิ่นลิ้นไปเชื่อมกับรสกายไปเชื่อมกับสัมผัสใจไปเชื่อมกับอารมณ์ที่เรานึกคิดบางทีมันเป็นอดีตอารมณ์เป็นอดีตไปแล้วเราก็กึดถึงอยู่นี่ใจนะมันพิสดารอย่างนี้นะบางทีก็ได้ด่ากันเป็นแจ้งเข้ามาเป็นโมกี่เดือนน่ะเรายังนึกธรรมารมณ์นี่นะ
เรายังนึกถึงหน้าคนนั้นได้ นึกคำที่คนนั้นด่าเราแล้วนินทาเราได้โอ้นี่แหละจิตมันจะรับสภาวะอารมณ์อย่างนี้นะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายก็วันนี้พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตเจ้าคณะอำเภอวังเหนือมาเป็นผู้จัดรายการดูแล้วโอ้เนิบหน่อยนะศรัทธาเพราะว่าวันนี้ก็4-5 งานเนาะตอนเจ้าก็ไปงานพอดีนิสิตปโทผลสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์ปโทพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต14 รูปนะก็ตอนรับคณะกรรมการจากกรุงเทพจากเชียงใหม่จากภายนอกเนาะที่เปิดมาร่วมเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตรวจวิทยานิพนธ์นอกจากนั้นก็ฮัลโหลตามนมัสการเจ้าได้ยินชัดไหมชัดเจนดีเจ้าดีละ อันนี้ไม่อ้อยนะไม่อ้อยได้ยินได้อันนี้อยู่กินข้าวแรงแล้วไม่อ้อยกินแล้วเจ้าโอ้มันดีสักกินข้าวกับอันนั้นนะไก่นึ่งโอ้เล่นนักแล้วเนี่ยกินข้าวหุงกับข้าวเหนียวน่ะกินข้าวเหนียวเจ้าโอ้ข้าวหุงกินมาได้นะเท่าแรกก็ฝึกกินข้าวหุงก็มันอิ่มเหมือนมันยามเนาะคนเมืองเขานี่เนาะเหมือนคนอีสานนะยามขนาดหรอกินข้าวหุงมันจะอิ่มเหมือนคนเป็นยามเนาะเดี๋ยวกินนั่นวันนี้ไปขายของก็ขายทุกวันนะเจ้านี่เนาะอันนี้เดี๋ยววันที่13นี่จะไปปุ่นน่ะที่ทางพระครูประดิษฐ์เนี่ยวัดหนึ่งเมืองมูลนะพระครูศิริธรรมเจ้าแต่อันเอาป่าไปอีกดีละช่วยกันเนาะเจ้าช่วยกันอุปถากอุปธรรมพระศาสนาไปสะสมบุญไปแม่ว่าอันบอกนโมนั่นคนใดก็ว่าไปโดยเดี๋ยวยันเมาลุดอันนั้นไปพวกนี้เพิ่นจะได้อยู่พวกยังไม่ได้ทำเจนี่เมาลุดสิออกมาเนี่ยถ้าได้อยู่ถ้าเพิ่นได้ไปก็โทรไปบอกคนถ้าได้ไปก็จะโทรไปบอกคนเอารถมาหับพวกนี้ได้ดีละสาธุแม่เนกำนมัสการนะเจ้าให้กำลังใจกันเจริญพรแม่อ้อยบ้านท่าโทกอันนี้ก็ค้นสู่ชีวิตเนาะนี่แหละสู่ชีวิตบังง่อมเนาะอันนี้การได้ออกกำลังกายได้ออกจากบ้านไปงานสังคมมีชมรมคนดีมีศาสนาประจำใจนี่แหละเป็นยาอายุวัฒนะศรัทธาสาธุชนตามเหตุตามปัจจัยการทำบุญสุนทานการตะกี้ก็คือพระนิสิตมารายงานก็น่าสนใจเรื่องมิลินทปัญหาเนาะเปิดว่าการโยกย้ายของบุญของบาปของปัญญาเนี่ยมันย้ายได้กะนะมันย้ายได้กะเปิ่นก็บอกว่าอันพนาคาเสนเปิ่นก็เปรียบเทียบเหมือนกับเวลาเขาส่งเตียนนี่กะเอาจุดเตียนไว้แล้วก็ไปจุดแหมเล่มหนึ่งมันได้หมายความว่าย้ายแสงไฟเนี่ยที่เล่มเดียวที่เขาถืออยู่น่ะย้ายไปหาเตียนแหมเล่มกับบัจจัยเป็นการส่งต่อแสงไฟไปกับยุติเก่านะแล้วก็แสงไฟที่มันถูกจุดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยมันก็อยู่ปุ่นแหม
เรื่องการให้ผลของบุญและบาปก็เหมือนกันเรื่องปัญญาก็เหมือนกันเวลาครูบาอาจารย์สอนความโง่เนี่ยลูกศิษย์ได้ปัญญาได้ความโง่ไปแล้วก็บ่ได้ง่ายความโง่จากสมองจากครูบาอาจารย์ไปหรอครูบาอาจารย์ก็มีความโง่เก่าลูกศิษย์ก็เกิดความโง่ใหม่ก็เพราะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเหมือนกันศรัทธาญาติโยมการย้ายภพย้ายชาติย้ายบุญย้ายกุศลที่ติดตามตัวเขาไปนะมันก็ได้พระยาพนาคเสนะก็ได้ตอบปัญหาพญาเมลินนี่ก็เหมือนตัวแทนหมู่เฮาทั้งหลายเนาะเพิ่นก็สงสัยหันสงสัยนี่นะสงสัยเรื่องสัปปะแม้แต่เรื่องพุทธเจ้านะไปถามพระนาคเสนนะพญาเมลินเนี่ยพระเจ้าเมลินนี่นะท่านว่าพุทธเจ้ามีก็นี่นะนี่เป็นถอดเป็นภาษาเมืองลูกทุ่งเนี่ยเนาะแต่จริงๆภาษาสนทนาของเพิ่นนี่ก็ข้าแต่พระคุณเจ้าอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากจะถอดรหัสว่าตูเอาตูลุงท่านว่าพระพุทธเจ้ามีแต่ก็พระนาคเสนะก็ตอบว่ามีกะพระเมียไม่ลิ้นจะย้อมได้หรอย้อนถามนี่สุดยอดศรัทธาญาติโยมแล้วท่านเคยหันก็เคยหันพุทธเจ้าก็เพราะชีวิตของทั้งสองท่านเนี่ยพระยามิลินกับพระนาคเสนเนี่ยอยู่หลังจากพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็500ช่วง500ถึง600-700 ปีนี่นะประมาณนั้นไม่ได้หันพุทธเจ้าพระนาคเสนกับได้หันพระพุทธเจ้าทีนี้พระยามิลินก็ถามเนี่ยก็ท่านว่าพุทธเจ้ามีก็นาคเสนก็ตอบว่ามีก็แล้วมีท่านเคยหันก็เคยหันแล้วเคยหันท่านมายืนยันได้จะได้ว่ามีพระนาคเสนก็ย้อนถามไปก็ท่านกษัตริย์มิลินพระองค์เนี่ยมีถวดก็มีปูมีถวดก็มีกะเนาะเบิกก็ตอบนะมีกะท่านเคยหันก็เคยหันเคยหันแล้วท่านยืนยันว่ามีจะได้จะด่ามีปูมีถวดจะได้มีหย่ามีย้ายมีอะไรเจนบุญเมินบอกใครหันมาหันแล้วท่านยืนยันมีจะได้ก็ลูกหลานนี่เหรอเป็นซื้อมาเนี่ยเป็นสักกี่พยานนี่เหรอนี่พระเจ้ามิลินตอบนะพระนาคเสนน่าได้ทีกะเช่นเดียวกันนะก้านะอาตมาผ่าได้หาพระพุทธเจ้าแต่ว่ามีภิกษุหรือมีนักบวชเนี่ยก็สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นเนี่ยก็เขาหันนักบวชอย่างอาตมานี่กะเป็นนักบวชมาถึงเนี่ยเหมือนกันมาถึงพระองค์มาถึงเป็นเจนหลานปรากฏอยู่กับสืบกันมาจากตายายพ่อแม่ลูกหลานเนี่ยมันสืบกันมาอันนี้ก็เหมือนกันนักบวชบอกว่าเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็สืบกันมาเนี่ยก็เนี่ยนี่ฮันก็ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายกันเอกปารบเนาะเอาเรื่องหลังไม้สอนพระนิสิตตะกี้ก็เลยมอบงานเรื่องวิชาเนี่ยมิลินทปัญหาเนี่ยเพื่อนไปค้นมาเพื่อจะมาเฉลยมาอู้กันถ้าเอาแบบไปค้นแบบไปคว้ามันก็ความโง่อยู่ในตำราบ่ได้บางทีความสงสัยในบางทีมันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะในการที่จะเขาเรียกว่าเป็นนิวรณ์นะวิจิกิจฉานี่นะมันเป็นนิวรณ์เครื่องขวางกั้นที่มันบ่โปร่งบ่โล่งอย่างลังเลสงสัยลังเลจะแยะแต่กับบัดแต่บึด
ถอยบึดไปนี่นะถ้าสงสัยนะแต่ถ้าสิ้นสงสัยแล้วไม่สงสัยลุยนะมันจะความเพียรนะมันจะเข้มข้นจะยากอย่างมันก็เต็มที่กับสิ่งเหล่านี้นี่ก็ได้ความโหจากการที่ศึกษาคู่ขนานไปกับพระนิสิตเฮานะสตาสาธุชนตะกี้นะพอดีแล้วรีบเล่งเนาะก็เล่งพระนิสิตนำเสนอคนอย่างได้มาพ่องเลยนะก็เรื่องนี่แหละแถมเรื่องหนึ่งก็คือคนหู้กับบ่หู้เนี่ยไปทำบาปเนี่ยไผจะมีอันได้หับกำนักกว่าไผนี่เนาะนี่แหละผมว่ามันเหมือนกับคนดีมีเล็กห้อนที่เป็นไฟเนี่ยไฟห้อนเล็กห้อนก็ดีถ้าคนบ่หู้เนี่ยเวลาจะไปจับเนี่ยจับแห้งจับแน่นแล้วคนจับแน่นจับแห้งเนี่ยจะได้รับความห้อนนักจะทุกข์ทรมานนักนี่นะอย่างคนที่เป็นหู้เนี่ยอาจจะมาได้กำแห้งนะยังระมัดระวังอยู่นี่นะนี่เรื่องคนที่บ่ฮู้ว่าเป็นบาปเป็นความชั่วนะจะเจตนารุนแรงแล้วก็ได้รับผลแห้งคนที่พอฮู้พ่องก็ยังมีความเก่งกลัวอยู่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้รับผลของการทำบาปนั้นเพราะบาปจะหนักจะน้อยมันอยู่ที่เจตนาด้วยมันอยู่ที่ของก็ดีคนก็ดีสัตว์ก็ดีที่เขาไปทำลายเนี่ยมันเกี่ยวข้องนะมีคุณขนาดของสัตว์อย่างเช่นปาณาติบาตเนี่ยเป็นกับคำนึงถึง1เจตนา2ขนาดของสัตว์3คุณของสัตว์เนี่ยนะ4ความเพียร5ความเจตนาแล้วก็สัตว์ตายนี่ก็ปัจจัยที่เรื่องบาปนักบ่นักเนี่ยมันอยู่ที่เจตนาด้วยอยู่ที่ความเพียรพยายามนี่เป็นเรื่องของจิตของใจเป็นแกนกลางนะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายแต่ความชั่วเนี่ยก็พระยามิลินเหมือนกันถามพระนาคเสนทำบาปนักก็ไปตกนรกทำบาปน้อยก็ไปตกนรกทำบาปน้อยเนี่ยแทนที่จะบัตกก้าอีกอะ เพื่อถามที่นะเนี่ยฮันก็สงสัยคนก่อนสงสัยแล้วเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องโลกหน้าเรื่องจักรวาลเนาะเดี๋ยววันหลังจะเอาความโหที่ได้แลกเปลี่ยนกับพระนิสิตเนี่ยเอามาซึ่งมันเป็นคำสอนในพระพุทธศาสนานะตะกี้เรื่องอย่างลืมเบียร์นะแวบไปนะ โอ้ยความจำมาเดียวนี่นะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเรื่องอันความชั่วจะนักจะน้อยบางคนเนี่ยชั่วน้อยเดียวมันตกลงมานรกอ่ะแต่พระนาคเสนได้เปรียบเทียบไว้ว่าก้อนหินเนี่ยจะเป็นก้อนใหญ่ก้อนน้อยเอาโยนลงน้ำมันจะจมอย่างเดียวนะมีร้อยจมลงเหมือนกันความชั่วจะน้อยจะมากย่อมผลักคนที่ทำชั่วนะไปสู่นรกนะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายนี่หันหรือยังว่าตีได้นำปารภนี่ก็น่าสนใจเนาะมันเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับศาสนาของเขานะเพราะมีตัวละครก็คือพระนาคเสนกับพระยามิลินถามตอบเดี๋ยววันหลังก็จะเอามาบอกมากล่าวเป็นเกร็ดธรรมะ
เป็นธรรมะที่ยังทันสมัยอยู่นะศรัทธาญาติโยมโดยเฉพาะการถามตอบแล้วก็การใช้อุปมาอุปไมยเนาะบางทีการธรรมะเทศนาล้วนๆเนี่ยบางทีเขาก็มองไม่ออกแต่พอได้เห็นเหมือนกับมันมีคำถามมันกับคำถามก็คือว่าเหมือนคนไปเกิดตายปุ๊บจะได้ไปเกิดนรกปุ๊บสวรรค์ปุ๊บพรหมโลกทั้งๆที่พรหมโลกนี่ไกลมากพรหมโลกไกลมากแต่ทำไมแวบเดียวไปเกิดเป็นพรหมโลกแล้วอานาคาเสนก็เปรียบเทียบเหมือนเฮาเนี่ยจะห่างจากไกลจากบ้านนั้นเมืองไผ่สาลีเมืองหยังเป็น100 โยชน์200 โยชน์เรานึกจะสมมติบ้านเขาอยู่เมืองตักกศิลาอยู่เมืองไผ่สาลีนะห่างจากนี่ไป200-300 โยชน์แต่ก่อนไปแจ้งคำว่าโยชน์เดี๋ยวเขาเป็นกิโลศรัทธาญาติโยมเคยไปที่ไหนพ่องเคยไปเขมรก็ไปเนาะเอาไปกรุงเทพสมมตินะไปกรุงเทพเขาจำได้ที่วัดพระแก้วหรือตีแอลตีลูกหลานเขาเนี่ยการเนี่ยนะลองนึกไปปั๊บนั่นถึงเรียบร้อยละถ้าไปพุทธมณฑลนะนครปฐมแมบนั่นไปถึงปุ๊บเรียบร้อยละนี่จิตมันบวยพอมันดับจากนี่ปุ๊บนะธาตุขันธ์ของเขามันทรงไปอยู่จิตแป๊บไปเรียบร้อยละไปเกิดในภพภูมิตามกรรมของเราที่บำเพ็ญเป็นเหตุเป็นปัจจัยนี่หันหรือยังศรัทธาสาธุชนทั้งหลายบางทีก็ตำรับตำราที่เขาได้ยินได้ฟังได้อ่านมันก็ทำให้ช่วยบรรเทาความสงสัยช่วยให้เข้าใจหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาได้ดียิ่งขึ้นวันนี้กับชั่วโมงลูศรัทธาสาธุชนไปยังไปดูเสียงเหนื่อยๆเนาะวันนี้ก็ยังว่านะตอนเจ้าก็อยู่มจรตอนบ่ายก็ไปประชุมคณะสงฆ์ที่วัดพระแก้วนะวันนี้หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพระจินดารัตนาพรวัดพระแก้วดอนเต่านัดหมายนิมนต์เจ้าคณะพระสังฆาธิการระดับเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอพระเลขาอำเภอเลขารองเลขาอำเภอไปประชุมกันเจ้าหน้าที่สำนักพุทธประชุมร่วมนะศรัทธาสาธุชนอาตมาภาพก็ได้นำเรียนพระเถรานุเถระเรื่องสถานีวิทยุของวัดบรรพตสถิตว่าได้มีพระนักเผยแผ่จากอำเภอต่างๆมาช่วยจัดช่วยสอนกับศรัทธาสาธุชนทั้งหลายช่วยออกอากาศก็บอกมดผ่องบ่มดผ่องบางทีก็อยากกระชับเวลาเนาะเพราะว่าพระเถระบางรูปก็มาไกลนะก็พยายามกระชับแล้วก็ได้บอกได้ชี้แจงไปแล้วก็ได้เมตตาได้แจ้งไปว่าขอเมตตาหลวงพ่อได้เลขาอำเภอได้บันทึกเสียงหลวงพ่อแต่ละอำเภอเพื่อจะได้มาเป็นสปอร์ตบรรยายแล้วก็สปอร์ตปั่นป้อนปีใหม่ให้กับศรัทธาสาธุชนบอกว่าจะประสานได้ทุกอำเภอหรือไม่เดี๋ยวก็จะประสานให้ท่านเลขาพ่องอย่างพ่องเนาะช่วยประสานตะกี้ก็ได้นำเรียนที่ประชุมเรียบร้อยนะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายก็เป็นสถานีวิทยุที่เขามีหุ้นส่วนด้วยกันเนาะอาตมาภาพก็อำนวยความสะดวกในการใจสถานที่วัดบรรพตแล้วก็เบื้องต้นก็ลงทุนไปเผื่อมันตันต่อการดำเนินการเนาะที่เหลือที่ยังตั้งแต่นี้ไปศรัทธาญาติโยมก็ได้ช่วยกำช่วยจูเนอะ
ช่วยก้ำกันดูแลนะเพราะว่าเครื่องทรงนี่ก็จะเปิดแอร์ตั้งแต่เจ้าละติดมิเตอร์ฮะนะอาตมาก็ไปเฝ้าวัน2 วันก็ไปพอเดี๋ยวติดวันที่10 เดือนมีนาเนาะเดี๋ยววันฮือนี่ก็จะไปพอว่ามันเสี่ยงกี่หน่วยนะวันก่อนก็ดู1,000 กว่าหน่วยแล้วนะ 4.7 นะสถาโดยรวมเนาะ 4.7 หน่วยละ4 บาท 70 สตางค์1,000 หน่วยก็ 4,700 นี่แต่ว่า1,000 ปลายนะ1,000 ปลายน้อยเนี่ยได้ 4,700 ละแห่ม2 วันนี่ก็น่าจะนี่แหละประมาณ 5,000 นะสถาสาธุชนกาไฟเฉพาะสถานีแยกไปนะตั้งมิเตอร์แยกดูว่ามันจะเสี่ยงตัวใดกับประมาณนั้นนะเพราะว่าเปิดแอร์อันนี้กับอะไรมันห้อนต้องเปิดแอร์ประมาณ21 ถึง 23 องศานะเพื่อให้เครื่องมันเย็นถ้ามันห้อนมาได้เดี๋ยวล้วนมาตึงเครื่องตึงโน้ตบุ๊กตึงหลายๆอย่างนะมันจะห้อนนี่ต้องดูแลมันนะ นั่นศรัทธาสาธุชนช่วยกันเนาะช่วยกันนะอาตมาภาพก็ใดอำนวยความสะดวกก็บอกบุญศรัทธาเยอะนะส่วนใหญ่มันก็ได้วางแผนเนเดี๋ยวก็จะได้บอกเลขบัญชีอย่างเหมาะนะเดี๋ยวต้องพักสักกำก่อนถึงจะบอกนะก็ลืมไปบัญชีนี่ก็เป็นกองทุนแยกต่างหากบัญชีนี่เนาะมีอาตมาภาพนี่ถ้าอาจารย์มสมชาติแล้วก็อาจารย์ดร.พัชริยานะได้ไปเปิดร่วมกันนะเพื่อจะเป็นช่องทางให้ศรัทธาสาธุชนได้มาสนับสนุนเนาะฝากมาอาจารย์ก็ไม่ได้เตะซองเนี่ยนะที่ศรัทธาญาติโยมได้ฝากมาช่วยสถานีเนี่ยช่วยสถานีเนี่ยนะก็วันก่อนก็ไปเจอแฟนคลับปุ่นนะบ้านนาจลานาสารานาจลาเนาะตีเสริมงามวัดกับนาสาลากลางตรงกลางนาสาราปุ่นอยู่ปุ่นอ่ะกลางตรงกลางนาปุ่นอ่ะนะพระครูสิทธิปัญญาคมไปบรรยายพระเนนตีอุปสมบทบรรพชาอุปสมบทภาคดูร้อนแม่ยังประล่ำเขานะตะกี้เดี๋ยวสักกรรมเดี๋ยวไปพอซองก่อนเปิดกับฝากซองมาบ่ได้เตะกำเตียนนะจ่วยวิทยุนี่นะนี่เปิดฟังบนจัดได้ไก่อะแต่บ่ได้โทรบนว่านะก็มาเป็นอย่างเนาะแม่เนาะก็นี่แหละสถานีวิทยุเขาก็ช่วยกันมาช่วยกันเขามากึดดูว่าเขาไปเสี่ยงเปิดถึงว่าเหรอสตังค์เขานี่มันต้องมีตังเสี่ยงนะ1ทิ้งลงเหวนี่ใส่ขี้ปุ่มกินถึงวัน2งูพิษนะ ผมบอกว่าเรื่องงูพิษนะงูพิษเนี่ยความเจ็บใครได้ป่วยถ้าเขาบาดเจ็บใครบ่ป่วยเขาก็ต้องเก็บไว้ส่วนหนึ่งเพื่อเอาดูแลสุขภาพของเขา3ก็เอาฝังไว้ในดินก็คือนี่แหละเอาไว้ทำบุญสุนทานไว้ทำบุญสุนทาน5 ส่วนฝังไว้ในดินเลี้ยงงูพิษทิ้งลงเหวใช้หนี้เก่านี่ใช้หนี้เก่าก็คือเลี้ยงดูบิดามารดาผู้มีพระคุณทั้งหลายนะแล้วก็กูยืมก็คือมีลูกมีหลานสนับสนุนเขาไปเนี่ยก็บริหารทรัพย์ไปแต่บางทีเขาเหนือกว่าจากนั้นนะเหวเนี่ยบางทีมันเกินจำเป็นนะที่ทิ้งลงเหวเนี่ยจริงๆเป็นแค่อาหารที่เกื้อกูลแก่สุขภาพแต่เขาบางทีส่วนเกินแต่บางคนนะแต่คนที่ฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยเมียอาจารย์ว่านะคือประเภทไหนประเภทที่เอาเราเอายาค่ะนี่นะ นี่มันเกื้อกูลแก่สุขภาพมันเป็นเสื่อมเนาะทำให้สุขภาพเสื่อมทรัพย์เสื่อมสติปัญญาเสื่อมแต่เปิดถึงว่าล่ะสุราเป็นอบายมุขมีโทษอยู่6 ประการนี่
6 ประการหน้าด้านบ่ฮู้จักอายนี่ปัญญาเสื่อมเสียทรัพย์ชื่อเสียงที่ดีก็เสื่อมก่อการทะเลาะวิวาทเป็นบ่อเกิดแห่งโรคตัวแม่นมดนะที่พระพุทธเจ้าตรัสมาในบางทีเขาเอาทรัพย์ไปใจว่าใจตีใจตั้งนะและบางคนเนี่ยก็เอาทรัพย์ไปใจตั้งหวยตั้งแช่เกินกำลังติดหนี้ติดสินบางคนเนี่ยก็กลายเป็นล่มละลายพอไปติดการพนันบ้างนี่แต่เราทั้งหลายเนี่ยก็เห็นแล้วเนาะอยู่อย่างพอเพียงแล้วก็ยังพอก็ยังมีเจียดให้ได้มาทำบุญสุนทานตามวัดวาอารามต่างๆตะกี้กับแม่น้อยก็โทรมาละเนี่ยสะสมบุญไปจะไปถอดผ้าป่าที่วัดมิ่งเมืองมูลนะนี่ก็เนื่องเทศกาลแต่ละวัดแต่ละวานะเนี่ยศรัทธาสาธุชนทั้งหลายมันก็ใจสับมันเกื้อกูลถึงวันนี้เขาก็เสียภาษีด้วยนะไม่ทางตรงก็ทางอ้อมทางอ้อมก็อย่างเช่นเขาไปซื้อของต้องเสียภาษีละถ้า100 บาทก็เสียง7 บาทเสียภาษีเอามาพัฒนาประเทศนี่แหละเนาะคนที่มีรายได้ประจำก็เสียภาษีให้รัฐเหมือนกันนี่ก็เป็นส่วนที่เขาได้ทำบุญเสียภาษีเอามาพัฒนาประเทศนี่แหละเนาะคนที่มีรายได้ประจำก็เสียภาษีให้รัฐเหมือนกันนี่ก็เป็นส่วนที่เขาได้ทำบุญมันมีเขาเรียกพลียาติพีเงินที่เขาจะต้องดูแลในส่วนสายญาติพี่น้องนี่เรามีความผูกพันกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยอนุเคราะห์สงเคราะห์กันไปราชพรีนี่เงินทองที่เขาหามาได้ราชแปลว่าราชการเสียภาษีอติธิพรีนี่แขกบ้านแขกเมืองเปตพรีเนี่ยนะก็ทำระลึกถึงนี่เปตพรีเนี่ยนะเปตะแปลว่าผู้ล่วงลับทรัพย์ส่วนหนึ่งเขาก็ผู้ล่วงลับทำบุญให้ผู้ล่วงลับนี่แหละมันเกิดจากหลักธรรมคำสอนทั้งนั้นศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่เขาเอามาเป็นวิถีชีวิตเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีของเขาในเรื่องของอุปถากอุปถัมภ์พระศาสนาฝังไว้ในดินก็เปลี่ยนแปลสภาพกิจกรรมอย่างเช่นถอดกฐินถอดผ้าป่าเนี่ยเขาก็บริจาคทรัพย์สมทบไปแหละฝังเอาไว้ในดินก็คือเอาไว้เป็นสมบัติแห่งแผ่นดินสมบัติศาสนาเขาก็ได้เสียสละทรัพย์ตามกำลังนี่สำคัญนะตามกำลังศรัทธากำลังนี่สำคัญจริงๆคำว่าใจทรัพย์นี่ต้องคำนึงถึงอยู่3 ประการพละลาภะสารูปะใจภาษาบาลีหน่อยเวลาเขาจะใจทรัพย์เนี่ยต้องคำนึงถึงพละกำลังของเขา2 ลาภะที่เขาได้มานะอย่าไปเกินกำลังอย่าไปเกินที่ได้แล้วก็สุดท้ายคือสารูปะสารูปเหมาะสมไหมเหมาะควรไหมเวลาถูกต้องไหมอะไรพวกเนี้ยเวลาเขาจะแยกอย่างเกี่ยวกับการเสียสละทรัพย์ทำบุญนะเนาะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายแต่เหมาะสมไหมอันนี้คำนึงถึงธรรมะไม่ใช่ว่าบริจาคทรัพย์เพื่อจะเป็นอาวุธให้การห้ำหันกันฆ่ากันหรือบริจาคทรัพย์ลงขันกันไปฆ่าคนนั่นคนนี้บริจาคทรัพย์ลงขันกันก็ไปซื้อยามา
เอามาเบื่อป่าเนี่ยหรือแม้กระทั่งไปเกี่ยวกับทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายสัตว์ป่าโอ้อันนี้ก็บ่เหมาะไม่เขาเรียกอาสารูปไม่เหมาะไม่ควรเสียสละทรัพย์อย่างนี้เป็นเหตุให้กระทบต่อผู้อื่นกระทบต่อสังคมแล้วก็เป็นไปเพื่อบาปกรรมสร้างเวรสร้างกรรมอันนี้เนาะศรัทธาสาธุชนดูเดี๋ยวฟังเพลงสักบทเพลงหนึ่งเนาะคันรายการวันนี้มันได้เปิดเพลงสักเพลงเลยเนี่ยเพลงธรรมะเย็นในวันปล่อยวางออกจากเรือนมาปลีกเร้นห่างร้อนสู่ความร่มเย็นเป็นผู้นั่งใกล้พระธรรมโลกกับธรรมสองทางอยู่กับโลกธรรมก็ไม่ห่างนั่งกลางวางทางโลกธรรมเดินทางสายกลางพระศาสดาชี้นำเป็นชาวพุทธผู้งดงามผู้น้อมรับธรรมนำทางโลกไม่ห่างธรรมนำธรรมธรรมาชำระทุกโศกเมื่อโลกเดินตามพระธรรมเชื่อสุขทุกข์ชั่วดีอยู่ที่การกระทำสูงส่งเลิศลอยต่อยต่ำล้วนอยู่ที่กรรมของตนเมื่อถึงวันพระเวียนมาหลีกละเรือนเข้าในวัดวาทิ้งตาระลูกสับสนเป็นวันปล่อยวางสู่ทางธรรมเลิศล้นน้อมธรรมเข้ามาในตนสู่ทางพบธรรมนำสุขสุขทุกข์ชั่วดีอยู่ที่การกระทำสูงส่งเลิศลอยต่อยต่ำล้วนอยู่ที่กรรมของตนเมื่อถึงวันพระเวียนมาหลีกละเรือนเข้าในวัดวาทิ้งตาระลูกสับสนก็ได้พักเสียงนะ
ก็บทเพลงนี่ก็คือก็คิดจะดีแต่ฟังดีๆนะศรัทธาสาธุชนโลกกับธรรมธรรมะคุ้มครองโลกธรรมะช่วยดูแลโลกนะโลกในที่นี้มีสองประการเนาะก็คือโลกก็คือนี่แหละตัวเฮานี่แหละกับโลกก็คือที่อยู่ที่เฮาอาศัยอยู่เนี่ยโลกใบนี้เนี่ยดังนั้นธรรมะในส่วนของปัจเจกบุคคลนะในส่วนของบุคคลธรรมะช่วยรักษาโลกก็คือตัวเฮาถ้าเฮาประพฤติดีประพฤติธรรมะนั่นแหละจะช่วยรักษาเฮาให้จุ่มให้เย็นบ่ให้เดือดร้อนบ่ให้เสื่อมในส่วนหนึ่งนะถ้าขยายไปแต่ละคนที่ได้เอาธรรมะประพฤตินะทำโมสุจินโนสุขวหาติทำที่ประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้นะในเมื่อคนแต่ละคนได้มีคุณสมบัติมีคุณธรรมมีมโนธรรมพูดยังไงมีธรรมะเรียบร้อยแล้วมันก็ส่งผลต่อสังคมโดยรวมมันเหมือนต้นไม้แต่ละต้นเขามันเกี่ยวกันมันจ่วยกันถ้าต้นไม้มีต้นเดียวนะแล้วก็พื้นที่มันกว้างอย่างมันสามารถให้บริเวณนั้นห่มเย็นลมลื่นได้นะมันต้องต้นไม้หลายๆต้นนะเหมือนวัดอาตมาเนี่ยแต่ก่อนห้อนนะมันเดียวเนี่ยพอมันมีหลายต้นใหญ่ขึ้นตามลำดับเดินไปมุมใดก็จุ่มเย็นนะเดินไปมุมใดก็จุ่มเย็นบางตีที่มันบ่ค่อยมีต้นไม้เดินไปก็เพ่งมาถึง5 นาทีก็จะไหลดำแล้วนะนี่ก็เหมือนกันศรัทธาบริเวณใดที่มีต้นไม้หลายๆต้นใบมันก็งามแต่ละต้นนั่นนะตึงใบตึงกิ่งมันงามมันสมบูรณ์ก็บริเวณนั่นก็จุ่มก็เย็นนะคนเฮาทั้งหลายเช่นกันแต่ละคนก็มีธรรมะอยู่หลายๆกลุ่มหลายๆคนเขาก็เมื่อสังคมนั้นน่าอยู่จุ่มจืนสันติสุขสงบขยับมาแคบมาน้อยแต่ละคนในครอบครัวบอกว่าพ่อแม่ลูกนะมีธรรมะเหมือนต้นไม้แต่ละต้นมันมีลมลื่นมีความแข็งแรงจากต้นเป็น2 ต้น 3 ต้น 4 ต้นกลายเป็นบริเวณนั้นล่มลื่นมันเหมือนเอาไปแอวน้ำตกหรือไปแอวที่ห้วยที่มันมีต้นไม้นักนะเดินเข้าไปลมเย็นเดี๋ยวบางทีเนี่ยเหมือนอยู่ห้องแอร์น้ำก็เย็นนะที่มันเย็นเพราะว่ามันมีต้นไม้หลายๆต้นนั่นแหละแต่ละต้นมันก็สมบูรณ์คนมีธรรมะหลายๆคนในครอบครัวคนมีธรรมะหลายๆคนที่ในชุมชนนั้นก็ทำให้ชุมชนนั้นสุขสงบลมเย็นนี่หรือยังธรรมะมันคุ้มครองโลกคือตัวเราธรรมะมันคุ้มครองโลกคือสังคมที่เราอยู่อย่าเกลียดธรรมะเทศสีปราภโวธรรมะเทศสีปราภโวคนที่เกลียดธรรมะย่อมเป็นผู้เสื่อมธรรมะกาโมภวังโหติคนที่ชอบธรรมใฝ่ธรรมสนใจใคร่ในธรรมภวังโหติเป็นผู้เจริญนี่เป็นอมตะทันสมัยอยู่ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะก็มีเดี๋ยวพอดีหนังสือเล่มนี้ใกล้ๆนี่ลองเปิดพอเป็นคำข่าวข
ของพระครูศรีละสังวรเดี๋ยวได้บรูหมวดธรรมมีบทนี้ก็จะได้ฟังอรรถรสธรรมะในหลายมิตินะธรรมวรรค70วันนี้จะก้อยไปเนาะสัทธาก่อยไปนะวันนี้มันก็ทำงานภารกิจหลายเดี๋ยวดูเนอะตีว่าตะกี้มีก็ธรรมะเทศสีปราพโวธรรมะกาโมภวังโหตินี่นะมีไหมนี่หลวงพ่อมันได้เลือกธรรมะบทธรรมะมาเลือกบทธรรมะมาก็เป็นปราชญ์เจ้าบ้านนะพอดีได้หนังสือจากหลวงพ่อนี่มื้อน่ะพอดีได้ไปเมืองแปดปีแล้วได้พบปะว่าหลวงพ่อที่เพิ่นอยู่อำเภอรองที่เพิ่นแต่งข้าวก้อมเนี่ยเพิ่นอยู่ตั้งใดก็จี้คือพอนะก็ได้หันกลับตัวก็เลยถือโอกาสว่าหลวงพ่อเนี่ยกับผมได้นำข่าวก้อมของหลวงพ่อที่ประกอบพุทธศาสนาสุภาษิตนะธรรมะปีติสุขังเสติอันนี้มีบทนี่ผู้มีปิติในธรรมย่อมอยู่เป็นสุขนะนี่อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่25นะเปิ้นก็ขยายเป็นข้าวก้อมนะเป็นภาษาที่งดงามของล้านนาเฮานะเปิ้นขยายความว่าสุจริตกรรมน้อมนำธรรมะบ่ประมาทะเว้นอกุศลทำดีเท่านั้นมันในใจตนมีดวงกมลเจยบานจื่นสู้ธรรมะเมตตาศรัทธาลิงลูสุขอยู่ในธรรมล้ำล้นปีติอิ่มใจละไกห่างพ้นจากกิเลสกาอาธรรมบำเพ็ญธรรมะอยู่เป็นประจำปีติในธรรมนำสุขมาเฮอนำสุขมาเฮอเจริญพรฟังอยู่เด้อท่านอาจารย์วันนี้เน้นนัดออกรายการน้อยเดียวแหละตุ๊กเก๋แต่นี่แหละตะกี้ตะกี้ตุ๊กเก๋ว่าแตนเน้นนัดเหตุการณ์ตะกี้กำโมนะผมฟังงูนะตุ๊กเก๋จัดรายการรอบประมาณสัก6 โมงป่ายนะครับ6 โมงครึ่งเลยครับได้ก็ดีละเพราะว่าเน้นนัดออกในสักจำลำพอดีตุ๊กเก๋จัดรายการแตนเน้นนัดอย่างตะกี้เปิดไทยนี่นัดกันไว้เพราะว่าถ้าอยากได้เทปก็ว่าจัดโทษครับบางทีเปิดอาจจะมีคิดอย่างอื่นก็เปิดประสานตุ๊กเก๋รับช่วงต่อก็ไม่แน่ใจครับแล้วแต่ชั่วโมงของเปิดจะประสานไปเต็ดคือกำลังใจท่านอาจารย์แค่นี้ก่อนไว้สาครับสาธุเจริญพรนี่ก็สมควรปนเวียงเป่าๆน่ะอันนี้ก็เรื่องธรรมะนะจริงๆมันมาบัจจัยไก่ตัวเนาะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเอากระยิบเอามาใจในการครองตนครองงานครองเรือนครองคนอยู่กับงานก็มันมีความสุขเนี่ยจะได้ให้มีความสุขนี่สำคัญบางคนอยู่กับงานนี่ก็แทนที่จะเห็นความเจริญก้าวหน้าของงานเบิกบานกับความก้าวหน้าบางทีมันเหมือนสิ่งทำไปมันเหมือนภาระบัดใดมันจะแล้วบัดใดเนี่ยบางทีก็มันเหนื่อย2 ต่อนะเหนื่อยกายย่ำปอเหนื่อยจิตเหนื่อยใจแต่ถ้าทำไปเราวางสเต็ปเห็นความเติบโตมันเหมือนเอาไปรดน้ำต้นไม้มันงามขึ้นเนาะมันงามขึ้นน้อยนะมันอาจจะงานเนี่ยมันอาจจะไม่สำเร็จโดยพลันเหมือนเขาก่ออิฐเนี่ยก็ถ้าเขาคิดว่า
อันจะให้เลี้ยวเลี้ยวๆน่ะมันกดดันตัวเก่าแต่ถ้าเรามีความสุขกับงานเนี่ยก่อได้1 ก้อนแล้วเนาะได้แหมก้อนละนะสูงขึ้นมาแหมก้อนสูงขึ้นมาแหมก้อนหน่อยนะเขาจะมีความสุขกับการเห็นความก้าวหน้าของงานตามลำดับถ้าเอาไปมองในมิติหนึ่งบันไดมันจะแล้วนี่บันไดมันจะแล้วนี่นะกดดันตัวเก่าแล้วยังพอศูนย์เปล่าบันไดงานแต่บันไดความสุขนี่เทคนิคในการที่เอาทั้งหลายมีธรรมะเอามาใจถูกเนาะถูกเป็นประโยชน์นะเพราะชาวพุทธศาสนาของเขาเนี่ยแน่นเรื่องความรู้ที่ถูกต้องตื่นตัวก็คือบ่ประมาทและก็เบิกบานมีความสุขดังนั้นความสุขเนี่ยเขาสามารถมีความสุขไปในการดำเนินชีวิตแต่ละวันไปความสุขมันมีหลายระดับนะตามสภาวะของจิตตามสภาวะคุณสมบัติของจิตที่เขามีอยู่บางท่านที่ตะกอนเนี่ยเดี๋ยวอ่านประวัติพระอรหันต์ทั้งหลายเพิ่นก็มีความสุขในการที่จิตใจของเพิ่นไม่ได้ถูกครอบงำด้วยกิเลสตัณหาในปรมสุขนิพพานสุขของเพิ่นแต่ของเขานี่ก็ถ้าเป็นฆราวาสพระพุทธเจ้าก็บ่ได้ละเลยนะในการมุมมองว่าบ่ได้ปฏิเสธที่ความสุขระดับคฤหัสถ์นะก็คืออัตถิสุขนี่ความสุขอันเกิดจากการมีทรัพย์บริโภคสุขความสุขในการใช้จ่ายทรัพย์ที่เกิดจากไม่มีหนี้สินนะมาเดียวในอยากผมก็หาคนกลุ่มนี่นะส่วนใหญ่ก็จะติดหนี้ติดสินเนาะนั่นประการที่บ่มีหนี้ไม่สินก็เป็นสุขอีกแบบหนึ่งของชีวิตชาวบ้านนะถามว่าพุทธธรรมข้อเนี่ยมันจริงกับจริงนะถึงแม่เขาปฏิเสธได้ว่าเขามีใบพ่องที่บัติดหนี้ติดสินกับเพราะติดหนี้ติดสินนั่นแหละมันถึงสุขห่อนสุขไม่นั่นนะกังวลสปะที่ต้องมาใจนี่ใจสินใจดอกเบี้ยดิ้นรนนะก็ถ้าบอกกู้นี้ยืมสินทุนหมุนเวียนกับมีอันนี้เขาเข้าใจแต่เขาต้องเข้าใจในหลักของปรัชญาในเรื่องของความละเอียดแห่งความสุขเนี่ยมันก็จะเขาจะขาดหายไปเขาต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งและสุดท้ายก็คืออนวัชกรรมะอนวัชกรรมสุขนะข้อที่4นี่นะเขาเรียกว่าสุขที่เกิดจากการกระทำที่ไม่มีโทษนะคือบ่ผิดทั้งบ่ผิดศีลธรรมบ่ผิดกฎหมายนะอันเนี้ยการกระทำอะไรอย่างที่มันบ่ผิดศีลผิดธรรมบ่ผิดกฎหมายเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุให้เขาได้รับความสุขเนี่ยอันก็ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายก็ยังทันสมัยอยู่นะอยู่ที่เขาเนาะว่าเวลาเขาจะบริหารจัดการชีวิตของเขาเนี่ยจำเป็นไหมเวลาจะหันเป็นกู้นี้ยืมสินมันจำเป็นสำหรับการงานของเราไหมบางคนนี่กู้มั่วหรอถึงไหนระบบดอกระบบหันนะในที่สุดก็เอาหันโปะหันจากหน้าบ่ถึงหลังจักดาบป่องก็เป็นเหตุนอนบ่สุขเป็นเหตุไปทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นเหตุฟ้องร้องกันซะปะนี่ก็เรียกว่าก่อนจะกู้หนี้ยืมสินก็บ่ได้วิเคราะห์ว่ามันจำเป็นไหมถ้าจำเป็นแล้วเท่าไหร่นะคำนึงถึงกำลังตัวเก่าก็รายได้ตัวเก่าบางทีก็หน้ามืดขอให้ได้เอามาใจก่อนนี่นะ
พอได้ใจแล้วก็มันเกินกำลังเกินตัว มันอยู่ที่ใจธรรมะมันถูกนั่นแหะเป็นอาวุธสำคัญปัญญาวุธนะปัญญาวุธสติปัญญาเราใช้เข้มข้นไหมบางทีใจสติปัญญาน้อยเดียวใจอารมณ์ชั่ววูบหนักกว่านะเหมือนรถถีบขี้เมียงแทนที่จะบอกว่าขี่แค่นี้เนอะมันพอไปได้นะมันก็พอดีแค่นั้นนะสมกับที่รถถีบเก่าขี้เมียงนะแต่ทำประมาณนะเอาเร็วๆนะเดี๋ยวก็ล่อลุดผ่องบางคนผ่องแนบผ่องโซ่ผ่องมันดึงทะลุทับปังเขาลุ่มตุ่มตั้มปุ่นนี่เขาเรียกว่าดันทุลังทั้งที่สภาพมันเป็นรถถีบเก่ารถถีบขี้เมียงแต่ยังทำเป็นดันทุลังนะลึกเหมือนกันบางคนก็ดูแล้วตัวเก่าก็รายได้หมออีก็ยังที่จะตะกูนี่ยิ้มสินเอาเป็นคนอื่นค้ำประกันอย่างพอเอาเงินออกมาเกินตัวเหมือนกับรถถีบขี้เมียงแล้วก็ขี่เลี้ยว มันก็จะไปเหลือเนี่ยพังกับชีวิตนี่ก็เป็นธรรมะข้อหนึ่งเนาะเวลาเราบริหารจัดการการตัดสินใจบนฐานแถม3เรื่องนะที่ฝากไว้แล้วฐาน3เรื่องก็คือพละคำนึงถึงกำลังตัวเก่าลาภะคำนึงถึงสิ่งที่เป็นรายได้ของตัวเก่าสารูปะมันจำเป็นไหมสมควรไหมเหมาะสมไหมในสถานการณ์อย่างนี้นะนี่ก็ขอฝากศรัทธาสาธุชนทั้งหลายธรรมะมันก็เป็นเรื่องที่เราเหมือนขับรถเนาะเหมือนกับช่างทุกช่างที่ผ่านการประสบการณ์มาเยอะเหมาะจะย่อมมองอย่างทะลุอย่างช่างซ่อมรถเนี่ยไม่เนี่ยควานหามันตรงไหนอย่างตรงไหนพอมันนานเข้านะช่างที่เป็นชำนาญนะแค่สตาร์ทคำเดียวเอารู้ละจุดที่มันเสียอยู่ตรงไหนเหมือนกันชีวิตของคนบางคนเนี่ยมาควานหาบ่ฮู้กี่อย่างนะจักหน้าบ่ถึงหลังสเปะสปะหลุมดอนมันโป้นสักเตียบางคนนี่เป็นแค่นิดเดียวเพิ่นก็มีบทเรียนมีสติปัญญาเนี่ยเพราะสิ่งเหล่านี้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายพยายามใจธรรมะว่าใจอันเฉพาะที่สิ่งที่เขาจะต้องไปดำเนินการตามไว้ธรรมานุธรรมะปฏิเนาะที่พุทธเจ้าตรัสมันอยู่ในหมวดเดี๋ยวก่อนธรรมานุธรรมะปฏิหมวดวุฒิธรรมหรือว่าหมวดจักเดี๋ยวกันนะธรรมานุธรรมะปฏิอยู่ในหมวดเนี่ยหมวดนี่กันนี่อยากปรารภธรรมแล้วก็บางทีก็นึกธรรมะนึกหมวดธรรมกว่าซับซ้อนมันนะกว่านี่เดี๋ยวพอจะกำศรัทธาสาธุชนนะมาเดี๋ยวก็จะมีตัวจ่วยอยู่ค้นหาตามตำรับตำราเจอแล้วกันเนาะเพื่อจะได้ยืนยันว่าแน่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายอุเพกตะปุญญาตาจักสีวุฒิธรรม4นะวุฒิธรรม4ธรรมานุธรรมะปฏิวุฒิธรรม4
นะวุฒิธรรมสี่เนี่ยก็ยังทันสมัยอยู่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเนี่ยวุฒิแปลว่าธรรมที่นำไปสู่เจริญก้าวหน้าหนึ่งในหันก็คือเอาธรรมะที่ปฏิบัติเหมาะสมกับตัวนะเหมาะสมกับตัวมันมี4 ข้อนะคบคนดีฟังธรรมบ่อยๆก็กึดหน้ากึดหลังนะกึดให้แยบคายและสุดท้ายก็คือธรรมานุธรรมะปฏิเอาธรรมะมาปฏิบัติให้เหมาะสมกับตัวนะคำว่าเหมาะสมกับตัวมันกว้างบางทีเป็นลูกธรรมะข้อไหนพ้องเป็นผัวเป็นเมียธรรมะข้อไหนพ้องเลยนะที่เหมาะสมกับตัวในตามสถานะเป็นเจ้าอาวาสเป็นพระลูกวัดมีธรรมะข้อไหนพ้องเลยนะหรือแม้กระทั่งปัจจัยผัวใจแม่ใจลูกอย่างเดียวนะบางทีไม่เป็นผู้หลวงบ้านผู้กำนันไปเป็นสมาชิกของกลุ่มนั้นๆด้วยหรือบางทีเป็นเลขานุการเนี่ยธรรมะสำหรับเลขานุการก็มีปีกย่อยฮะเนี่ยแต่ข้อนี้มันครอบคลุมหลายถ้าไผ่หู้ธรรมะแล้วก็เอาธรรมะตามหน้าที่ของตัวเก่าเอามาใจนั่นน่ะมันจะเจริญก้าวหน้านี่เขาเรียกวุฒิธรรม4 ประการธรรมานุธรรมะปฏินี่เอามาจากพจนานุกรมพุทธศาสตร์นะเดี๋ยวนี้มันก็โคตรยากก็ง่ายหน่อยเนาะนี่เผื่อทำไปแล้วก็เผื่อเขาแดงหลายว่ามันมีอยู่ที่พระอาจารย์นะบ่ใจเอามาลอยๆนึกขึ้นเองนะมันเป็นธรรมะพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วยังทันสมัยอยู่เสมอนะนี่มันในพระไตรปิฎกเล่มที่21นะอังคุตรนิกายจตุกนิบาตเล่มที่21เนาะนี่สามารถไปค้นคว้าได้เป็นคลังมหาสมบัติเป็นอริยทรัพย์ที่มันถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกทรัพย์อันประเสริฐถึงนั้นศรัทธาสาธุชนทั้งหลายนี่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่เปิ่นไปหล่อนท้องนะก็คือไปอ่านตำรับตำราพ่องไปปฏิบัติมาพ่องก็นำมาบอกมากล่าวศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ยินได้ฟังเดี๋ยวฟังเพลงธรรมะสักเพลงหน่อยศรัทธาสาธุชนทั้งหลายนะเดี๋ยวก็จะเปิดสายหมู่เฮาได้เดี๋ยวก่อนเนอะวันนี้มาได้เอาเพลงใหม่มาเปิดนะมาได้ใส่เพลงใหม่มาใส่ไว้อาทิตย์ที่แล้วล่ะ
อ้าวเพลงจบแล้วธรรมะดีๆเหมือนกันได้ฟังบ่องนะพอดีมีเสียงหลังไมค์เข้ามา ก็เป็นกำลังใจเนาะคือกำลังใจฟังธรรมะอันนี้ก็บทเพลงนี่ก็แฝงด้วยธรรมะนะแต่ก้าเปิดกระตั้งคำถามทำดีได้ดีแต่ว่าเห็นนะผิดไหมที่เป็นคนยากจนแล้ว อันนี้ก็เสียงสะท้อนจริงๆความดีเนี่ยมันบักเกี่ยวบักเกี่ยวกับที่ว่าจะมีความโห่ความรวยเนี่ยนะบักเกี่ยวเนาะบางคนที่เปิ่นไงว่าคุณสมบัติความโห่ตัวความดีตัวมันก็นายกย่องเปิ่นทั้งสองส่วนนะเนาะที่เปิ่นแสวงหาความโห่ตัวแล้วเป็นคนดีด้วยนะอันนี้ก็ความโห่ความสามารถของเปิ่นก็สามารถพัฒนาได้แต่บางคนที่โห่น้อยทำแบบมีปริญญาแต่เป็นคนดีอันนี้ก็น่ายกย่องไม่ได้วัดค่าความเป็นคนอยู่ที่ปริญญาบัตรนะปริญญาบัตรเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่เข้าไปสอบแข่งขันหน้าที่การงานไงเป็นตัวชี้วัดเพื่อไปคัดคนทำงานตามสายอาชีพเนาะนี่แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่เปิ่นมีปริญญาบัตรเป็นคนบ่ดีบ่ใจนะดีบ่ดีเนี่ยไม่ขึ้นอยู่กับสถานะนะไม่เกี่ยวบ่เกี่ยวกับปริญญาบัตรบ่เกี่ยวกับหน้าที่แต่ถ้าคนมีปริญญาคนมีหน้าที่เป็นคนดีด้วยก็น่ายกย่องเพราะเปิ่นเอาปริญญาบัตรความรู้ทั้งสายนั่นน่ะมาหนุนเสริมที่เปิ่นคิดดีพูดดีทำดีมันว่าได้เป็นปัญหาสังคมบางคนนี่มีความสามารถดีแต่ว่าเป็นคนนิสัยบ่ดีมักจะใจเครื่องไม้เครื่องมือในการไปโกงเนาะอย่างถึงวันเนี่ยแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยเอารหัสเอาผ่องยังผ่องนะรหัสคนนั่นคนนี่ไปแฮกข้อมูลหรือบางครั้งจุเขากดหันกดนี่ดูดสตังค์นี่ความโหดีพวกเนี่ยแต่มันนิสัยบดีไงเนี่ยฮะเป็นพิษเป็นภัยแก่สังคมนะศรัทธาสาธุชนเห็นหรือยังนะดังนั้นเอาดีเป็นอันดับแรกเนาะทีโหด้วยแต่พุทธเจ้าบรรทัดโกสโลนี่นะคนที่จะเป็นคนหูดีเนี่ยต้อง3 เรื่องนะ1หูว่าอย่างเสื่อมหูว่าอย่างเจริญแล้วก็หูว่าวิธีปฏิบัตินะเป็นจะไหนปายะโกศลอบายโกศลแล้วก็อุบายโกศลนี่เป็นเขาทั้งหลายก็เช่นกันนะหูดีหูชั่วแล้วก็หูวิธีที่จะทำความดีอย่างไรอย่างเงี้ยสังคมเราแต่ถึงวันเนี่ยมันอย่างว่านะครับพอแล้วบางคนก็ใจความโหทางเทคโนโลยีแล้วก็พอดีว่าคิดบ่ดีพอคิดบ่ดีใจเต็มไปด้วยโลภโกรธโลภนะโดยเฉพาะโลภนี่แหละความโลภเนี่ยเป็นมารดาอวิชชาความโลภความหลงเป็นมารดาของความชั่วร้ายมันจะเป็นที่คำว่าเป็นมารดาของความชั่วร้ายเนี่ยก็คือเป็นใจกรรมเป็นสัญลักษณ์เนาะคำว่ามารดาเป็นผู้ให้กำเนิดนะจริงๆผู้ให้กำเนิดลูกเนี่ยเป็นความหมายที่ดีแต่ว่าในเชิงเนี่ยเชิงโลภกับอวิชชาในความหลงนะโลภกับหลงนะก็เป็นในเชิงยังไงวะเป็นผู้ให้กำเนิดความชั่วต่างๆอีกมากนะบางคนโลภแล้วกำเนิดไปใช้เทคโนโลยีไปแฮกข้อมูลบางคนโลภแล้วไปก่อกำเนิดพฤติกรรมเป็นลักขโมยจี้ปล้นบางคนโลภแล้วก็ไปก่อพฤติกรรมไปกล้ายาบ้าผ่องเนี่ยหรอก่อกำเนิดเกิดเหมือนกับแต่คำว่ากำเนิดได้นะเป็นมารดาของความชั่วร้าย
เป็นผู้ก่อกำเนิดแห่งพฤติกรรมที่ร้ายๆมากมายนะนั่นเขาต้องคุมความโลภเบื้องต้นกับศีลนั่นแหละศีลสมาธิปัญญานะ3ตัวเนี่ยเป็นตัวฝึกเป็นตัวกำกับศีลนี่กำกับข้างนอกก่อนสมาธิกำกับภายในปัญญากำกับความคิดนะคนเฮาถ้าพฤติกรรมจิตใจแล้วก็ความคิดดีงามแล้วบ่มีถึงแม้จะเกิดแวบขึ้นมาโลภแวบขึ้นมามันก็จะถูกคุมมันเหมือนกับหญ้าที่มันงอกขึ้นมาปุ๊บเฮากระตัดมันเนี่ยบ่คือมันสูงกว่านี้ละมันก็จะรู้สึกว่าโล่งอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยการที่เฮาควบคุมกำกับบรรเทาข่มในเรื่องของโลภโกรธหลงพวกนี้ด้วยไตรสิกขาเนาะถ้าพฤติกรรมก็ต้องใจศีลที่แสดงออกทางกายวาจาบ่เฮอไปเบียดเบียนบ่เฮอไปลักขโมยบ่เฮอไปพิษนี่เรียกว่าศีลกำกับพฤติกรรมสมาธิกำกับจิตกำกับใจคมบางทีบ่มีคมอย่าเลยนะเหมือนสัตว์ที่มันบ่มีอย่างมัดอะหัวควายบ่มีเจือกมัดก็กลายเป็นว่าลามไปหาเข้าของเปิ่นจิตใจที่บ่ถูกควบคุมบ่ถูกคมด้วยสมาธิพวกเนี้ยแล้วมันก็จะลามพยศมันกระตุ้นเผลอกระตุ้นกายวาจาไปพิษแถมต่างหากไปครอบงำกายวาจาสั่งการกายวาจาไปทำผิดศีลผิดธรรมฉะนั้นเฮาทั้งหลายชาวพุทธพระพุทธเจ้าได้สอนไว้แล้วว่าศีลสมาธิปัญญาก็พยายามปฏิบัติพัฒนาน้อมเข้ามาสู่ตัวอย่างสม่ำเสมอนะเพราะที่ถ้าเราไม่น้อมศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องขัดเกลาเขาเรียกว่าไตรสิกขานี่แหละมันก็กลายเป็นพยศไปหมดพฤติกรรมก็ชั่วจิตใจก็ชั่วความคิดก็ชั่วเหมือนคนที่มีพื้นฐานดีความรู้ดีแต่ไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาเหมือนกับรถเนี่ยวิ่งดีแต่มีเบรกมีพวงมาลัยคอยกำกับเลยนะมันก็จะไปทางหน้ามันก็จนใดจนพังใดพังทะลุใดทะลุในที่สุดก็เพราะความบ่มีเบรกบ่มีพวงมาลัยกำกับนั่นแหละมันทำให้สิ่งที่ใกล้รถอยู่ทางหน้ารถพังยับเยินเสียหายเผลอตัวรถเสียไปด้วยนะมนุษย์คนเราก็เหมือนกันที่บ่มีศีลมีธรรมเนี่ยมันก็ไปจะเนี่ยลุงลังเหลือ15 นาทีเนี่ยพยายามบันลับบันนอนบางคนก็ลับตื่นนะสามารถโทรเข้ามาได้นะว่าฟังถึงไหนผ่องยังผ่องบางทีก็4 ทุ่มนี่ก็คนเนี่ยการเนี่ยงานก็อันนักแกน่ะเนาะศรัทธาสาธุชนรับดึกอาตมาวันนี้คนผูกก็ไปวังเหนือครับนะตอนแต่เจ้าต้องดิ่งรีบมาประชุมที่มจรก็ขาน้ำมันกับแป้งภาระหน้าที่ก็ต้องกระทำนะ ทำไปนะตราบใดที่มีสังขารแล้วก็ทำก็มันมีความสุขเบิกบานนะเบิกบานไปด้วยธรรมะด้วยการปฏิบัติหน้าที่เจริญพร เจ้าค่ะเจ้าแม่สมบูรณ์นะเจ้า
ชัดเจนวันนี้ยังได้ฟังอยู่เนาะได้ฟังอยู่พูดเนียมได้ไปทางไหนตะกี้ก็สอนหนังสือน้อยหนึ่งจ้ะสอนของกับอาจารย์นั่นแหละเจริญพรนะสายเข้าแหมสายหนึ่งแม่สมบูรณ์ภาษาเจ้าเจริญพรเป็นต่างเจ้าอาจารย์ดูพี่น้องจังไม่เป็นจะได้พ้องห้อนก็ชอบห้อนกันแล้วเนาะเป็นห้อนไม่หนาวอารมณ์มึงเอารอฝนอย่างเดียวเนาะชัดเจนกับเจ๊พรชัดเจนจะเยอะว่าไปเห็นชัดเจนว่าไปเห็นเนี่ยดีละยายพรนี่เราฟังตลอดเนาะยายเน้อเอาสายเข้าแฮมะจ่ายายพรเน้ออยู่ดีมีสุขสาธุเป็นคนศีลคนทานเจริญพรกับภาษาจารย์เจ้าหายนี่แม่สีกุลแม่สีกุลบ้านหนองรองเจ้าชัดเจนดีเจ้าชัดเจนดีแหละเจ้าโอเคเจริญพรนะแม่เน้อเจ้าเป็นกำลังใจให้เจ้าแม่สีกุลธรรมะนี้ก็เข้าใจดีนะเจริญพรเน้อแม่เน้อเจ้าสัตว์เจริญพรนี่เอาทั้งหลายก็ก่อนนอนก็ไหว้พระอย่างนั่งสมาธิ5 นาที10 นาทีคือจิตได้เหมือนกับเขาอาบน้ำนี่ก็ได้ภาวนาอย่างน้อยก็เหมือนอาบน้ำเพื่อกับจิตกับใจคลีนภาษาอังกฤษก็เรียก cleaning clean ก็ทำความสะอาดได้นั่งสมาธิวันนี้ก็ตะกี้ประชุมที่วัดพระแก้วมาเสร็จก็แวะซื้อดอกไม้ถูกเทียนเสร็จแล้วก็มากราบมาไหว้พระเจริญพรเจ้ากราบไหว้สาเจ้าท่านพระมหาเจ้าแม่สุแก้วมันศิลพรสิเตี้ยมันหงละปุณนะพี่น้องชัดเจนดีเด้อเจ้าท่านพระมหาเจ้าขึ้น98.75ว่าถ้วยต่องซักชัดเจนได้ยินชัดถ้วยชัดคำดีเด้อสาธุทำแม่เมื่อคืนนี่แน่หนักแน่นเข้าใจดีเด้อเจ้าเจริญพรเจ้าฉัตตุเจ้าอนุโมทนาสาธุแม่สุกแก้วบ้านโฮงบ้านโฮงบุญนะพี่น้องตั้งลำปูนเนี่ยฟังธรรมะดึกๆเจ้านี่นะศรัทธามันก็ได้บรรยากาศสงบแห่งแบบหนึ่งนะพอเฮาบ่ได้กังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้ฟังธรรมะอย่างเดียวแต่ถ้าฟังกลางวันนี่บึดกะเสียงรถเบื่อก็คนเอินเดี๋ยวก็ทำหันทำนี่บางทีก็7 บ้านเนี่ยมาแล้วเตี่ยบางทีก็ตั้งไฟไว้มันฟังบ่านี่มันปุดหายผ่องยังผ่องอาตมาภาพก่อนอยู่อยู่อมก่อยเนาะอยู่กับพี่น้องปากกะยอนะบ้านห้วยปูลิง38พุ่นน่ะได้ไปอยู่บนดอยนะแต่ก่อนนี่ลำบากเนาะโทรศัพท์กับมียังกับจะมีแล้วไฟฟ้าก็ใจโซลาร์เซลล์ใจแบตเตอรี่นะใจโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่ก็ต้องประหยัดนะแล้วก็วิทยุก็แบบเนี่ยกลางวันก็โซ่ซ่านะเป็น AM มั้งนะแต่ก่อนฟังวิทยุเมื่อคืนมาก็ชอบฟังรายการดีอย่างก็อาจารย์สุจินบริหารวรรณเขตอย่างนี้แหละที่เปิ่นจังอธิบายอภิธรรมอธิบายพระไตรปิฎกนี่เราออกดึกอย่างนะ
เลิกๆมาบางวันก็ตื่นสะดุ้งมากก็ได้ฟังสิ่งเหล่านี้บางทีก็4 ทุ่มมันออกเนาะถึงเที่ยงคืนบางสถานีเปิดออกเที่ยงคืนถึงตี 2นะก็ไปฟังกลางคืนเนาะเพราะมันชัดถ้ากลางวันเนี่ยมันเอาอัน1 ตีอัน1 ทีนะ AM FM เนี่ยมันต้องถามถึง AM อย่างเดียวแล้วมันอยู่หุบเขานะศรัทธาญาติโยมบางทีมันชาติเขาก็เอาสายไฟต่อก็มันไม่ไผ่นั่นนะขึ้นแหวมกำนะเผื่อเขาได้ยินเอามาอันปั่นกับเสา อันนี้เหล่าความหลังเลยศรัทธาสาธุชนเหล่าความหลังเจริญพรเจ้าพระสาเจ้าจากวันห้องเด้อโอ้บ้านห้องคนอยู่เป็นสายทองยังฟังอยู่ชัดเจนดีลำพูนเดียวเจ้าสาธุนะเข้าใจดีนะเจ้าเจริญพรนะแม่เน้อโมทนาสาธุเจ้ากับพระสาเจ้าเจริญพรพี่น้องตั้งลำปูนบ้านห้องโอ้ดีธรรมะได้มีธรรมะจัดสรรธรรมะบางทีก็เหมือนถ้าจะเปรียบเหมือนกับเรือแพเนาะเรือแพที่พุทธองค์ได้อุปมาบางครั้งก็เหมือนแพนะธรรมะของพุทธองค์นะทำไมเหมือนแพเพราะว่าในแพเนี่ยมันเป็นเครื่องมือข้ามไปจากฝั่งนี่ไปฝั่งปุ่นถึงแม่มันจะไหลเชี่ยวก็ต้องถ้าไผยืนอยู่แพบางทีมันอาจจะข้ามฝั่งยากแน่เพราะอย่างกระแสน้ำมันเชี่ยวมันไหลแต่เขาก็เพียรพยายามพายเรือมันฝ่าไปให้ได้เหมือนกันฝั่งนี้ไปถึงฝั่งโน้นนะหมายถึงพระนิพพานเมืองแห่งความสุขปลอดจากความทุกข์เนี่ยแพก็เหมือนกับมรรคมีองค์8นะจะเป็นเครื่องมือเขาได้ฟันฝ่ากระแสแห่งกิเลสตัณหาที่เหมือนกับน้ำที่มันไหลเชี่ยวนะตัวเฮาก็เหมือนจิตใจนะแล้วก็พายเรือก็เหมือนความเพียรพยายามนะเพียรพยายามใช้มรรคมีองค์8ในการที่จะฟันฝ่าข้ามภพข้ามชาตินี่ธรรมะของพระองค์นะเปรียบเหมือนแพเราทั้งหลายก็เช่นกันนะศรัทธาสาธุชนก็ใจมรรคมีองค์8ติดแล้วได้เรื่องมรรคมีองค์8ก็พอสมควรนะว่านั่นนะเป็นเครื่องขัดเกลาเป็นเครื่องทำมือเขายกระดับคุณภาพชีวิตยกระดับคุณภาพจิตของเขาจากปุถุหยาบเก่งกัลยาณะงดงามแล้วก็เป็นอริยะประเสริฐนะถ้าเฮาบ่ใจมรรคมีองค์8เนี่ยนะจริงนะมรรคมีองค์8นี่ครอบคลุมอย่างที่ว่าตะกี้นะเฮาทั้งหลายมีศีลกำกับพฤติกรรมสมาธิกำกับจิตฝึกจิตพัฒนาจิตและปัญญากำกับความคิดฝึกความคิดแล้วก็พัฒนาความคิดนะก็หมายความว่าในมรรคมีองค์8มีทั้งศีลสมาธิปัญญานั่นแหละศีลก็ข้อ3ข้อ4ข้อ5เนาะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะนี่นะนี่เกี่ยวกับศีลควบคุมกายวาจายกระดับกายวาจาจากหยาบก็เป็นงามจากงามก็เป็นสูงส่งข้อ6ข้อ7ข้อ8สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเกี่ยวกับพัฒนาจิตยกระดับจิตแล้วก็ความคิดกับสัมมาสิทธิสัมมาสังกัปปะเนี่ยความคิดความเห็นข้อ1ข้อ2นี่เป็นไตรสิกขาด้วยนะมรรคมีองค์8ครอบคลุมมันเอาละช่วงท้ายรายการเนาะศรัทธาสาธุชนต้องขออนุโมทนานะก็ไม่ได้มีข้อมูลกับของส่วนของครูบาอาจารย์ก็หวังว่าครูบาอาจารย์ก็
แต่ละรูปละท่านอาจจะบอกบุญตั้งสายนี่กับศรัทธาสาธุชนทั้งหลายมาพอสมควรนะเฮาทั้งหลายก็เลือกนะเลือกที่มันเหมาะสมเลือกที่สะดวกเลือกที่มันมีประโยชน์ทำบุญแล้วก็จะไปให้มันเกินตัวเกินดีเกินงามเกินประมาณพวกนี้เนาะดังนั้นเฮาก็บริหารเพราะบุญนี่เป็นตีปึ้งของเฮาทั้งหลายโดยบุญเป็นชื่อแห่งความสุขด้วยบุญนี่เป็นเครื่องชำระด้วยนะดังนั้นวันหลังจะมาอู้เรื่องเจริญพรข้าพเจ้ารอบสองขออันว่านของพันซิปนี่นะเจ้าขออนุญาตอ่านนะเจ้าได้เป็นมาเพ่นทำความดีมีมารยาทสละคิดทำผิดขอโทษตกมีขนคนมีโภคสะดวกทุกอย่างคนถึงทำถึงคนผลจะเกิดสิ่งประเสริฐคือปัญญาคุณค่ายิ่งมันไข้ครวนเวลาทุกเวลาอย่าประวิงใจหยุดนิ่งสงบซึ้งจะถึงธรรมนะเจ้าเจริญพรตุเจ้าพระวสเจ้าพี่น้องทางบ้านโองลำปูนได้นำคติธรรมคำกลอนเอามาบอกกล่าวศรัทธาสาธุชนธรรมะมันเอามาปรุงใส่อรรถรสได้เนาะเป็นภาษาอะไรว่าภาษาธรรมเอามาใส่เป็นคำกลอนก็ได้เป็นคำสุภาษิตก็ได้มงคลภาษิตที่หลวงพ่อสุมาแต่หลวงพ่ออันไหนก็ศรัทธาสาธุชนจะหมดเวลาละเดี๋ยวกันหับบัตันสกรรมไหมไหนก็หลวงพ่ออย่างก็เดี๋ยวกันหลวงพ่อวัดป่าดาราพิลมนะหลวงพ่อพัดลาดลินยาพรวัดป่าดาราพิลมนะหลวงพ่อจันนะเป็นอดีตเจ้าวาดวัดป่าดาราพิลมด้วยอดีตเจ้าวาดวัดเจดีย์หลวงเพิ่นก็มีเป็นพศนะอย่างเช่นเนี่ย2505เนี่ยการทำดีมีได้ทุกโอกาสความประมาททำให้พลาดจากความดีความดีให้ความอิ่มใจในเบื้องหลังให้ความสมหวังในเบื้องหน้าความชั่วให้ความขุ่นใจในเบื้องหลังให้ความผิดหวังในเบื้องหน้าจงพอใจในชีวิตของตนเองโดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบชีวิตของผู้อื่นนี่อันก็ธรรมะภาษาเขาเรียกภาษาธรรมนะธรรมะอยู่กับภาษาภาษาเขียนเอาละศรัทธาสาธุชนคงจะเป็นสายสุดท้ายเจริญพรข้าพเจ้าแม่รักแม่ผู้การจุดนี้ของเป้าพี่น้องเจ้าเนาะแม่เนาะอย่าเอาฟังโยเนอร์จะเงินชัดก็เจ้าขึ้นสาธุดีเจ้าชัดเจนดีเจ้าสาธุแม่ยังก็แม่บุญไลบงพิงเจ้าแม่บุญไลถ้ามาสมจัดก็เคยมาเอามันแม่แล้วหรอมาเที่ยวเมืองเป้าได้มีโอกาสได้ไปนะแม่เนอะเจ้าพระเจ้าพระนากระเจ็บกับพระเจ้ามิลินเทียงกันดักที่ว่าถามอันนั้นมีก่ออันนี้มีก่ออย่างแม่ไข่หมูมาจอนแม่ฟังว่าน่ะดีละแม่เนาะสายเข้าแหมสายหนึ่งแม่เนาะเจริญพรขอบคุณจ้ามาเปล่าจะสายทุกท้ายละเจริญพรเจ้าไว้สาเจ้ามันดับอย่างเจ้าท่านนะฮะทำจันก็น่าแหละแม่มันดับปุ๊บแม่เลยไม่ได้ยินกำลังอันท่านมหากำลังเรื่องอันนั้นอยู่เนาะตีนดาราพิลมอยู่ดับไปเลยหลวงพ่อจันเป็นมีคติธรรมจัดดีนานแม่กำลังจะฟังมันดับไปเลยแหละสถานีวิทยุกะเจ้าสถานีวิทยุดับไปเลยนะไม่ได้ยินเสียงพระอาจารย์แสดงว่าเป็นปิดละแสดงว่าเป็นตั้งเวลาไว้4 ทุ่มเป็นปิด
อ๋อในแม่มาตามด้วยกับจะเอาก่อนแม่ใส่ทองแล้วเนี่ยแม่ใส่ทองเนี่ยมันแน่เลยแม่บัตานนั่นเองแม่ว่าโอ้บัตานบัได้อูหานทำอาหารแล้วก็